หน้าตักไม่ว่าคุณจะพูดภาษาอะไรนะครับเทนตักพร้อมให้คุณเข้าใจมากขึ้นด้วยซับไตเติลมากกว่า10ภาษาครับถ้าทุกคนดูอยู่ในมือถือนะครับกดที่ปุ่ม CC ด้านขวาบนนี้เลยแต่ถ้าทุกคนดูอยู่ใน PC หรือว่าแล็ปท็อปนะครับกดที่ปุ่ม Icon Subtitles ด้านขวาล่างนี้ครับ And if you're a foreigner fans, no matter what language you speak, now Tenatak makes it easier to understand with subtitles more than 10 languages. If you're watching from mobile device, click the CC button at the right top corner. But if you're watching from PC or laptop, click the CC icon at the bottom right corner. Click, click. สวัสดีครับผมขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการพบหมออ้อเล่นรายการเพื่อการเสริมสร้างสุขภาพโป๊กเกอร์แห่งมวลมนุษยชาตินะครับกับผมท็อปณภัทรโชคจินดาชัยนะครับแล้วผมแชมป์อิสระครับผมเช่นเคยแน่นอนนะครับว่ารายการของเราครับพี่แชมป์ก็จะพาทุกคนนะครับไปเจาะลึกกลยุทธ์การต่อสู้กับโรคร้ายในเกมโป๊กเกอร์นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนผู้เล่นระดับโลกเนี่ยต่างก็มีบาดแผลในการเล่นไม่มากก็น้อยนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นตอนพิเศษนะครับที่เราจะพูดถึงก็คือ5สิ่งที่อยากบอกกับผู้เล่นมือใหม่นะครับซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่โค้ชนะครับของนักกีฬาโป๊กเกอร์เนี่ยเขาสอนทุกๆคนนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญที่ไม่ธรรมดานะครับเป็นถึงหัวหน้าทีมโค้ชจากทีมโป๊กเกอร์บีสนะครับพี่กุ้ย TPB สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กุ้ยครับผมบอกว่าวันนี้เรามีเป็นโค้ชเป็นเอดิกเทนฮาร์ดครับผมรูเมทเป็นโค้ชที่มาเจาะลึกว่าเฮ้ยผู้เล่นคนไหนมีบาดแผลอะไรยังไงบ้างหรือว่าใครที่อยากจะเข้าวงการโป๊กเกอร์มีเรื่องอะไรบ้างที่เราควรจะระวังผมว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักพี่กุ้ยให้พี่กุ้ยแนะนำตัวเองนิดนึงดีกว่าว่าเฮ้ยพี่เป็นใครมาจากไหนครับได้ครับโอเคผมกุ้ยนะครับก็เป็นผู้ก่อตั้งสถาบันสอนโป๊กเกอร์นะครับชื่อทีมโป๊กเกอร์บีสนะครับผมก็เราก็มีเป้าหมายที่ว่าอยากจะช่วยให้คนไทยส่วนใหญ่นะครับเล่นโป๊กเกอร์ให้มันง่ายขึ้นเพราะว่าสมัยที่เราเริ่มต้นเล่นเนาะก็หลายปีแล้วหลายปีก็เราเล่นมาไม่มีใครสอนหนังสือภาษาไทยอะไรพวกนี้ไม่มีนะฮะก็ต้องดูจากต่างประเทศอย่างเดียวแล้วสมัยนู้นคอร์สเคิร์สอะไรไม่มีเลยก็เราก็เหมือนกับว่าเสพคอนเทนต์เยอะเราก็ดูคอ YouTube อะไรพวกนี้เราก็เหมือนว่าอยากจะให้ไทยมันมีบ้างให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนะครับซึ่งก็คอร์สนี่ก็เป็นภาษาไทยถูกไหมครับผมเพราะว่าตอนนี้แน่นอนว่าคอนเทนต์โป๊กเกอร์เยอะมากแต่ว่าหลายๆคอร์สที่อาจจะเป็นของต่างประเทศที่เป็นบางคนอาจจะไม่คุ้นชินกับภาษาอังกฤษจะฟังไม่ออกนี่ก็คือมาย่อยให้เป็นภาษาไทยครับผมด้วยความที่ว่าศัพท์โป๊กเกอร์มันยากด้วยพอเป็นภาษาอังกฤษมันก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยตอนที่ผมเริ่มต้นเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยก็ทีมโป๊กเกอร์บีสก็มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าก่อตั้งมานานกี่ปีแล้วพี่กุ้ยเอาจริงก็เวลาประมาณ10ได้นะเกือบเรียกว่าเพจมันขึ้นมาก่อนแล้วก็หลังๆเพิ่งเริ่มมาทำเป็นคอร์สช่วงหลังเองครับก็ประมาณ 5-6 ปีครับผมก็ถือว่านานนะครับแล้วก็ทำไมพี่กุ้ยถึงเลือกเหตุผล5สิ่งที่จะมาแชร์กับผู้เล่นมือใหม่มันมีอะไรบ้างคืออะไรบ้างพี่คือ5สิ่งเนี้ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกผู้เล่นมือใหม่เพราะว่าบางทีมันเหมือนกับว่ามันเป็นเกมที่แบบเล่นปุ๊บมันได้กำไรใช่ไหมมันกลายเป็นว่าบางทีเราคิดว่าเฮ้ยมันง่ายเว้ยมันทำไม่ต้องทำงานแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็อยากจะตั้งเข็มทิศให้แบบมันถูกต้องหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นบางทีเราเข้าใจผิดแล้วกลายเป็นว่าบางคนเงี้ยผมมีเพื่อนหลายคนมากที่แบบเฮ้ยออกจากงานดีไหมว่ามาเล่นอะไรเงี้ยทั้งที่แบบหน้าที่การงานเขาก็ดีอะไรเงี้ยแบบผมก็ถามพี่คิดใหม่ดีเปล่าวะอะไรเงี้ยลองดูสักแป๊บนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะเอา5เรื่องนี้มาบอกกันนะครับนะฮะโอเคก็คือ5สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่อยากจะบอกเป็นพี่กุ้ยซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะฮะหนักนานหลายปีมีทั้งคอร์สแล้วก็ผ่านการเล่นมาด้วยตัวเองเป็นล้านแฮนด์นะก็ว่าได้นะอยากจะบอกทุกคนที่เพิ่งเริ่มต้นละกันว่า5สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเอาไว้สักนิดหนึ่งเรื่องดีอาจจะเชื่อไม่เชื่อนี่ก็แล้วแต่ว่าเชื่อเถอะว่าเป็น5สิ่งที่พี่กุ้ยเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนนะครับกับเส้นทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคุณเห็นดีด้วยก็นำไปปรับใช้กับตัวเองได้นะครับว่าเฮ้ยอะไรที่เรายังไม่เคยเจอก็รู้ว่ามันจะมีจะเจอเส้นทางนี้นะครับมาเริ่มกันที่ข้อแรกดีกว่าครับพี่กุ้ยสิ่งแรกที่อยากจะบอกกับผู้เล่นมือใหม่ก็คือข้อแรกก็คือเดี๋ยวให้ท็อปแท็บพูดภาษาอังกฤษดีกว่าได้ครับสำเนียงจะดีกว่าพี่เลยพอดีเพิ่งกลับมาจากเวกัสด้วยคุณหมอเพิ่งกลับมาจากเวกัสเพิ่งกลับมาจากเวกัสโดนกี่แผลโดนนิดหน่อยไม่เยอะมากแต่ผมว่าผม improve ขึ้นนะ improve ขึ้นภูมิใจสนุกขึ้นผมก็รู้สึกว่า
เห็นสตอรี่คุณหรือต่างๆรู้สึกว่าคุณแฮปปี้ แฮ กับ ป การ ปี้ เล่น มากเพราะว่าปีที่แล้วพี่กุ้ยปีที่แล้ว ครับผม ไปเหมือนกันปีแล้วไปเดือนนึง ครับผม 1 ITM แต่ปีเนี้ย2 อาทิตย์3 ITM นะ ว้าว แค่นี้เราก็ถือมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นไปกำไรเยอะแยะเป็นหลาย10 ล้านแต่ว่าผมรู้สึกว่าเราก็ improve ขึ้นละ ครับ เรา ผม ว่า นะฮะ งั้นดูคุณสนุกกับการเล่นไง สนุกมากอ่ะ คุณแฮปปี้ แฮปปี้มากนะฮะ ครับผม อย่างแรกเลยที่กูอยากจะบอกก็คือ poker is a hard way to make an easy living Poker is a hard way to make an easy living นี่ไง โอเค มันแปลว่ายังไง เปลี่ยน อ่านได้อย่างเดียวแปลไม่เป็นอ่านได้อย่างเดียวแปลไม่เป็นถ้าแปลแบบง่ายๆคือโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นหนทางที่ยากที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ครับผม อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ครับผม คือ โดยสรุปเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นวิธีหาเงินง่าย อืม ๆ แต่ความจริงแล้วมันโคตรยากเลย จริง ครับ เนอะ เพราะว่ามันหาเงินง่ายๆได้ยังไง สมมติว่าเราเล่นโป๊กเกอร์เนอะสมมติว่าเราเล่นบายอินสัก 20,000 ใช่ไหม ครับ บางทีบางวันเนี้ยอุ๊ยได้มา 30,000 40,000 หรือบางทีเราไปแข่งทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ย ครับ บายอิน 20,000 บางทีเราอาจจะได้แบบบิ๊กวิน เป็น ใช่ไหม แสน ที่ เป็น ที่ ล้าน สอง อ่า ที่หนึ่งอย่างเงี้ยเป็นล้านใช่ไหมมันแบบอุ๊ยแล้วจะมาเหนื่อยทำงานทำไมวะอะไรเงี้ยใช่ไหมเนาะแต่ว่าความจริงแล้วอ่ะไอ้ตรงนั้นมันเป็นแค่ภาพด้านเดียวที่แบบเรายังไม่เห็นอีกด้านหนึ่งที่แบบแล้วตอนเราเสียล่ะอะไรเงี้ยซึ่งเวลาเป็นมือใหม่เนี่ยบางทีเตือนไม่ฟังด้วยนะเพราะว่าแบบมันอยู่ช่วงได้อยู่ใช่ไหม เป็นช่วงแบบรันฮอต จะ ใช่ เป็นช่วงกำลังอยู่ในช่วง winning streak แบบว่า ใช่ เล่น ครับ ทัวร์ไหนก็ ITM เล่นทัวร์ไหนก็บวก win big มานะฮะ ใช่ มันก็จะเป็นเหมือน winners tilt นิดนึงนะผมเคยอ่านเรื่อง winners ใช่ tilt ใช่ ด้วย ใช่ครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบว่าพอเราเป็น winners tilt ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าพอเราได้เงินมาเยอะๆแล้วเนี่ยการไปเล่นทัวร์นาเมนต์เล็กๆbuy in อาจจะแบบ 5,000 8,000 10,000เรากลับเล่นไม่ดีเท่าที่ควร ใช่ แล้วเราก็ค่อยๆโยนเงินกลับ buy in กลับทิ้งไปให้กับคนเพื่อนคนอื่นๆ ครับผม นะฮะแล้วพี่กุ้ยทำการปรับ mindset คนเหล่านี้ยังไงฮะคนที่แบบว่าโหพี่กุ้ยผมเป็นบิ๊กวินมาผมยังไงผมไม่ว่าจะเป็น winning player พี่ยังไงผมก็บวกเนี่ยทำยังไงครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวผมตัวพี่ใช่ไหมก็คือพยายามเตือนเขานะว่าแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบนะดูนานๆก่อนเราอาจจะดูสัก3 เดือน 6 เดือนใช่ไหมแต่ถ้าพูดว่าเล่นไลฟ์บางทีแบบเราอาจจะต้องดูนานหน่อยยืดเวลาออกไปต้องดูสักปีนึงไหมอย่างเงี้ยว่าเราวินนิ่งจริงๆไหมเราทำเงินได้ไหมหรือว่าเราแบบสบายใจที่จะเล่นไหมถ้าสมมติว่าเวลาช่วงที่มันแบบไม่ดีอย่างเงี้ยใช่ไหมพยายามเตือน ครับ แต่สุดท้ายแล้วเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ บางคนบทเรียนของบางคนก็ต้องไปเจอเอง ก็ต้องไป ต้อง สว ไป ดกันเอง เจอเองถึงจะเชื่อ เรียกว่าส่วนใหญ่ซะด้วยเพราะว่าเหมือนช่วงที่เวลาคนมันชนะเนาะ ครับ มันยากที่มันจะเชื่อใช่ไหมแบบกูยังไม่เคยโดนน้ำร้อนอ่ะกูก็กำลังมันเลยอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่พวกเรา3คนเนี่ยอาบกันมานักต่อนักแล้ว มีคนอยากจะเข้าวงการโป๊กเกอร์ออกจากงานเราอยากจะออกจากวงการโป๊กเกอร์ฮะ แล้ว การทำตอนเนี้ยเราการ ที่นั่งทำรายการทุกวันนี้ก็เพื่อเงินเท่านั้นนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะพี่กุ้ยบอกแล้วมันยังมีเรื่องของตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องนะผมรู้สึกพี่กุ้ย ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วสมมติทุกคนเนี่ยไปเล่นทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมฮะมันยังมีเรื่องของค่าเรทที่เขาเก็บไปบางคนอาจจะไม่ได้อ่านนะแต่ ใช่ เราต้องอ่านตลอดนะว่าจากค่าบายอินสมมุติบายอิน 10,000เนี่ยเขาเก็บเป็นเรทเท่าไหร่ ใช่ หมายถึงว่าเข้าไปที่แบบการดำเนินงานค่าเช่าสถานที่คือเก็บไปของ organizer เนี่ยเท่าไหร่ ใช่ แล้วยังมีฟรีสตาฟอีกหมายถึงว่าแจกพนักงานเอาดึงไปให้จากดีลเลอร์อันนี้ดึงมาจาก price pool ด้วยนะแปลว่าทุกๆการบายอินของทุกๆคนเนี่ย price pool เงินทุกเงิน 100% เนี่ยไม่ได้ไปอยู่ใน price pool นะถูกไหมฮะ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องตัวเลขนี้เนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยบางที่เนี่ยก็เก็บเบรกแพง ใช่ เก็บเบรกแพง ใช่ บางที่ entry staff แพง buy in 10,000อาจจะเหลือเข้าไปอยู่ price pool แค่แบบ 8,000 ใช่ 7,500 ก็บางที่ก็มี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมันอาจจะดูไม่สำคัญนะมันอาจจะดูแบบทุกคนแต่แบบโอ้พี่ยังไงเดี๋ยวเราก็ชนะแล้วไง ใช่ เงินเยอะๆมันอยู่ที่เราทั้งนั้นแหละ เราสมัครเท่านี้เราคูณไป100 เท่าเฮ้ยแพงทำไม มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครที่สามารถชนะได้ทุก 100% ใช่ครับ ไม่มีใครสามารถชนะด้วยทัวร์แล้วก็เรื่องเรกเนี่ยแล้วก็เรื่องของ star fee เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันในทัวร์นาเม เรีย น กว่า ต์ เราก็ต้องดูความเสี่ยงด้วย ใช่ ในจริงงั้นผมว่าไหนจะทั้งแบบประเทศนั้นค่าที่พักค่านู่นค่านี่ค่าคอร์สที่มันแพงขนาดไหนค่าอาหารการกินอยู่บางทีแต่ละประเทศเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่เท่ากัน ใช่เลย ใช่นะ ใช่ ฮะ เลย ปรับ mindset เขาไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาเชื่อฟังบอกพี่กุ้ยได้พี่ผมจะนำสิ่งนี้ไปไว้ในใจเลย ครับ ผมจะคิดเอาไว้ตลอดว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก ผมจะคิดไว้ตลอดว่าผมจะต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ผมจะคิดไว้ตลอดว่าโป๊กเกอร์เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ง่าย แต่ถ้าเขาเล่นไปเล่นมาแล้วเขาก็นำสิ่งนี้ไปใช้แล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังดูจะไม่สำเร็จในเส้นทางนี้สักทีทำยังไงดีครับพี่กุ้ย คือถ้าสมมติว่าพี่บอกอย่างนี้ว่าถ้าสมมติว่าคนที่แบบเชื่อเนาะ แล้วแบบพยายามเหมือนกับว่าเฮ้ยเชื่อมันก็จะเบรกหน่อยเหมือนมีเบรกอยู่ในตัวเองใช่ป่ะ ครับ กลายเป็นว่า
บางทีเขาจะไม่ถลำเยอะ ครับ ถ้าสมมุติว่าเขาสะดุดอ่ะเขาจะไม่สะดุดแรง อืม แต่ถ้าบอกว่าคนที่เขาไม่เชื่อเวลาโดนแล้วมันจะโดนเยอะเนอะไหมว่าเวลาโดนมันจะไม่มีเบรกเนาะเพราะจะปีนสเตจใช่เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าคนที่เชื่อมันจะปัญหามันจะน้อยหน่อยใช่ไหมแล้วถึงเวลาณตอนนี้เรามีคนเล่นโป๊กเกอร์เต็มไปหมดแล้วในประเทศไทยใช่ไหมนะอย่างรายการเทนต่างอย่างเงี้ยอย่างแชมป์อย่างเงี้ยอย่างท็อปแท็บอย่างเงี้ยเราสามารถปรึกษาได้เพื่อนรอบข้างเราอาจจะเป็นก็ได้ใช่ไหมมันง่ายขึ้นกลายเป็นว่าถ้าสมมติว่าเราติดปุ๊บเราถามเพื่อนสิใช่ไหมถ้าสมมติว่าเป็นพี่ท็อปแท็บอย่างนี้ยังไงวะพี่เจอดาวสวิงอะไรเงี้ยใช่ป่ะเฮ้ยแชมป์เราเล่นกันมานานยังไงดีวะอะไรเงี้ยใช่ป่ะพี่ถามโปปุนัทยังไงดีวะใช่ไหมมันง่ายขึ้นเยอะมีคนให้ปรึกษาใช่มีคอนเทนต์ให้ดูให้ปรึกษาให้ถามได้นะจริง ใช่ครับ ว่าคนรอบๆตัวเดี๋ยวนี้ก็มีคนที่ทั้งดูคอนเทนต์ที่ศึกษาโป๊กเกอร์ก็เยอะมีคนให้ได้พูดคุยผมว่าก็ได้เปลี่ยนไม่งั้นเราก็อยู่ในหัวตัวเองนะอยู่ในโคแชมเบอร์ใช่นะสองหัวย่อมดีกว่าหัวเดียวแล้วผมเคยพูดเหมือนกันพี่กุ้ยว่าแบบโป๊กเกอร์เนี่ยมันจริงมันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างเหงานะถ้าเกิดไปคนเดียวอ่ะสมมติไปทัวร์คนเดียวนอนคนเดียวตื่นมาเล่นทัวร์บัสก็ทิ้วคนเดียวไม่มีใครให้พูดจาไม่มีใครให้ระบายความเสียใจความผิดหวังแล้วก็กลับมานอนลุกขึ้นตื่นขึ้นมาไปบายอินใหม่บางทีก็บัสอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยแต่ว่าพอพี่กุ้ยพูดขึ้นมาเนี่ยผมก็โอ้โหดีใจเลยนะที่ตอนเนี้ยประเทศไทยทั้งเทนตักเองทั้งทีมโป๊กเกอร์บีสเองเนี่ยต่างก็ผลิตผู้เล่นโป๊กเกอร์หน้าใหม่ขึ้นมาเยอะเดี๋ยวนี้เวลาไปทัวร์เราก็เจอคนไทยเยอะขึ้นเราก็ได้พูดคุยปรึกษาทั้งเรื่องของโป๊กเกอร์เรื่องของการจัดการอารมณ์เรื่องส่วนตัวนะฮะเรื่องทีเรามีเพื่อนให้คุยมีเพื่อนที่เล่นโป๊กเกอร์เหมือนกันให้คุยแล้วผมรู้สึกว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นกีฬาที่มันเป็นเฮ้ยมันแอบเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นนะใช่ไหมเพราะอย่างพี่กุ้ยเองก็มีทีมนะมีทีมโค้ชมีทีมเกี่ยวกับเรื่องของ strategy มีทีมเกี่ยวกับเรื่องของ mental ถูกไหมพี่เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมรู้สึกว่าโป๊กเกอร์ในยุคสมัยใหม่อ่ะมันไม่ใช่เกมที่เล่นคนเดียวอีกละมันไม่เหงาอีกต่อไปมันกลายเป็นเกมที่มีทีมเวิร์กมีเพื่อนคู่คิดมีคนที่จะคอยมาแบ่งเบาแบ่งสู้มีความสุขก็มีความสุขไปด้วยกันมีความทุกข์ก็ร่วมกันแชร์นะแล้วทำให้ประเทศของเราหรือว่ากลุ่มโป๊กเกอร์คอมมูนิตี้เล็กๆของเราเนี่ยมันเติบโตขึ้นได้อย่างมีศักยภาพแล้วก็ยั่งยืนนะฮะเพราะฉะนั้นฟังไว้เลยนะอย่างแรกข้อแรกกลับไปอ่านภาษาอังกฤษใหม่Poker is a hard way to make an easy living แปลนะครับ Poker is a hard way จะแปลเป็นอะไรไม่อันนี้ก็จริงๆข้อแรกเนี่ยพี่กุ้ยก็อยากจะบอกทุกคนแหละว่ามันเป็นการอย่าคิดว่ามันง่ายอย่าคิดว่าโป๊กเกอร์มันง่ายแต่ว่ามันอันนี้จริงนะพอผมอ่านคำว่า easy living เนี่ยทุกคนมันคิดอย่างนั้นนะเอาง่ายๆว่าเราเห็นพี่ปุณนัทรายการหนึ่งไปแล้ว100 ล้านบาท60 ล้านบาทชีวิตเขาดูง่ายเนอะอะไรวัดนึงใครก็ต้องคิดอะที่จะมานั่งพักงานออฟฟิศอยู่ทำไมวะนั่งต่อไปก่อนนะทุกคนใจเย็นหลายคนอาจจะเห็นความสำเร็จของเขายกตัวอย่างพี่ปุณนัทขึ้นมาแล้วอยากจะบอกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะก็เป็นสิ่งที่มันก็มีสิ่งที่พี่ปุณนัท struggle เหมือนกันมันมีทั้งเรื่องเขามีทั้งโค้ชเขามีทั้งมีmental coach ด้วยมีคนปรึกษาเรื่องของสภาวะอารมณ์เรื่องของการจัดการคือเขาก็มีดาวสวิงของเขาอะแต่ว่าเราอาจจะแบบว่าเห็นแต่ตอนที่เขาวินบิ๊กแต่เบื้องหลังคือเขาศึกษามาเป็นพันเป็นหมื่นชั่วโมงเขารันซิมอะไรของเขาอยู่ตอนที่เขาเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวเนี่ยไม่มีใครเห็นเขาไงแต่เราจะเห็นตอนที่เขาออกมาวาดลวดลายให้กับชาวโลกได้ดูแล้วแต่จริงเขาได้เงินรางวัลแล้วใช่แต่จริงแล้วเขาก็มีคนที่เขาปรึกษาแฮนด์ทุกวันมีนักโป๊กเกอร์เพื่อนของเขาที่เขาบอกว่าเนี่ยเก่งกว่าเขาอีกแล้วเขาก็นับถือเพื่อนเขาว่าเป็นอาจารย์ของเขาเขามีการไปจ้างทั้งโค้ชที่เป็นเรื่องของโป๊กเกอร์ performance แล้วก็เรื่องของ mental coach ด้วยสิ่งเหล่านี้มันอยู่เบื้องหลังผ้าม่านที่แบบเขาไม่เปิดที่มองไม่เห็นนะครับแล้วก็หลายคนคิดว่ามันง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยนะก็อยากจะบอกทุกคนอย่างนี้เอาไว้ขอขยายนิดได้ไหมได้ครับอยากจะรู้ว่าที่พี่กุ้ยพูดเมื่อกี้ว่าเฮ้ยหลายๆคนคิดว่าจะออกจากงานมาอย่างนู้นอย่างนี้พี่กุ้ยคิดยังไงระหว่างแบบว่าเฮ้ยยังมีรายได้ทางอื่นอยู่ระหว่างที่จะมาเริ่มเล่นโป๊กเกอร์หรือว่าเราจะแบบโอ้โหกระโจนออกมาเลยความเครียดความอะไรมันต่างกันขนาดไหนพี่เอาจริงเนี่ยในฐานะพี่นะก็คือเราก็เห็นมาเยอะเห็นทั้งคนที่แบบเหมือนกับว่าเล่นโป๊กเกอร์เป็นงานอดิเรกแล้วก็คนที่แบบเป็นโปรจริงๆอยู่ด้วยโป๊กเกอร์จริงๆรายได้จากโป๊กเกอร์จริงๆใช่มันเรียกว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะก็คือพอเวลาเล่นแบบพึ่งพารายได้จากโป๊กเกอร์แบบ 100% เนาะมันกลายเป็นว่าเขามีอิสระแต่ว่าอิสระนั้นอิสระจริงๆหรือเปล่าสุดท้ายเขาต้องมาปั่นวอลลุ่มใช่ไหมแล้วพอเวลาถ้าสมมติว่าจังหวะที่เขาเจ๊งอ่ะกลายเป็นว่าเขาก็ต้อง
รับมือตรงนั้นถูกไหม มันไม่มีอะไรได้ทางอื่น ใช่แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นเป็นงานอดิเรกใช่ไหมกลายเป็นว่าบางทีเราไม่ได้พึ่งพาโป๊กเกอร์ทางเดียวเราอาจจะมีรายได้จากทางอื่นใช่ไหมจังหวะที่โป๊กเกอร์มันไม่ดีเราก็อยู่เฉยๆเราก็ต้องเล่นใช่ไหมเราก็ทำงานของเราไปมันกลายเป็นว่าความเครียดจากตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้กระทบมากถูกไหมฮะใช่ไหม ผมว่าเรื่องความเครียดเป็นสิ่งสำคัญเลยเนาะ ใช่เพราะว่าโทษนะฮะเพราะว่ากลายเป็นว่าพอเวลาเราเครียดเราก็เล่นไม่ดีใช่ไหม จริงมันส่งผลไปเรื่อย ใช่ ๆพอเล่นไม่ดีแล้วก็เสีย เป็นโดมิโน พอเสียก็เครียดแล้วก็กลับมาเล่นไม่ดีใหม่นะฮะ ครับ ต้องบอกว่าคนที่มีความฝันอยากจะเป็นโปรอยากจะเล่นโป๊กเกอร์เป็นอาชีพ อยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลกเนี่ยก็ผมว่ามีอยู่ประมาณหนึ่งนี่แหละแต่ก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะเพราะว่าการเล่นโป๊กเกอร์เป็นอาชีพเนี่ยเราต้องคำนึงหลากหลายอย่างเลย เพราะว่าถ้าเราแบบเล่นจนแบบผ่านไปปีหนึ่ง2 ปีเราไม่วินเลยแล้วแบงก์โรเราก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆเนี่ยเราจะทำยังไงมีทั้งค่ากินค่าอยู่การเดินทางไปต่างประเทศค่าไฟลท์ค่าที่พักมันเยอะแยะมากมายครับแต่ยิ่งถ้าเกิดเราไม่มีสปอนเซอร์มันก็ต้องควักเนื้อตัวเองมาจ่ายอีกแล้วยังเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวอีกกับแฟนอย่างเงี้ยที่เราต้องห่างกันใช่ความตึงเครียดแล้วพอบางทีเราเครียดแล้วก็ไปลงกับเขาโอ้โหมันส่งผลกระทบมากมายนะพี่ตุ้ยแบบว่าเครียดจนทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือว่ากับแฟนกับเพื่อนมันลดถอยลงแล้วเราต้องเดินทางบ่อยนะฮะที่พูดนี่ไม่ใช่ผมนะไม่รอตัว คุณรู้ดีจังเลย ไม่ได้รอ เอาดีกว่าคำถามสำคัญเลยพี่กุ้ยเคยไปลงกับเมียไหม ไม่แค่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าอยากจะเลือกในการเดินเส้นทางของนักโป๊กเกอร์มืออาชีพแล้วเนี่ยจริงๆพวกเราก็สนับสนุนนะแต่ไม่ได้สนับสนุนแบบเต็มที่เราก็อยากที่จะแบบบอกว่าเฮ้ยมันก็มีข้อเสียของมันก็มีสิ่งที่เราต้อง sacrifice อะไรบางอย่างจริงผมว่าเดี๋ยวนี้ต่อให้จะเล่นเป็นอาชีพจริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้ที่เขาก็เป็นยุคที่เรามี1อาชีพอาจจะไม่พอก็จริงบางคนต่อให้เล่นโป๊กเกอร์เป็นอาชีพผมว่าการที่มีอาชีพเสริมคอยสำรองเอาไว้เผื่ออะไรอาชีพเสริมอาจจะไม่ดีโป๊กเกอร์อาจจะดีหรือโป๊กเกอร์ไม่ดีมีอีกอาชีพนึงอาจจะดีบางทีบางคนมี2-3 จ็อบ4 จ็อบมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรยุคนี้ถูกนะฮะนั่นคือข้อแรกที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับมาถึงข้อที่2ดีกว่าข้อที่2คืออะไรครับพี่ครับผมข้อที่2แบดบีทคือเรื่องปกติของโป๊กเกอร์แบดบีทคืออะไรพี่ขยายก่อนนะแบดบีทสำหรับพี่ก็คือเหมือนกับว่าเวลาเรานำเยอะใช่ไหมเรา70-30 65 35 80 20หรือว่าเรานำอยู่พอสมควรนำ2-1อะไรไม่ขึ้นไปเนาะแล้วเราไปโดนแซงใช่ไหมอย่างเงี้ยเราเรียกแบดบีทแต่ถ้าพูดว่าแบบเราฟลิปสมมติว่าเราอะไรอ่ะ50-50 เอคิงคู่ควีนเราคู่ควีนอย่างเงี้ยเราไปเจอเอคิงอ่ะพี่ไม่เรียกแบดบีทถ้าใครไม่เรียกแบดบีทตีนะตีมือนะตีตูดเลยเข้าใจสมัยกับ definition ของเขาว่า bad beat bad beat ก็คือนับตอนที่เราเอาอินไปแล้วถูกไหมพี่กุ้ยแล้วเรานำ80 20 70 30อะไรก็ว่าไปไม่ใช่ฟลิปนะไม่ใช่50 50ไม่ใช่โยนเหรียญถ้าเรานำปุ๊บแล้วเราแพ้อันนี้เรียกว่า bad beat หรือว่าต่อให้เรานำ 99% เขามีเอาเดียวแล้วโดนแต่รับต้นออินนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยพอเห็นริเวอร์แล้วไปจ่ายเขาอย่างนี้ไม่ใช่เรียกแบดบีทเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่บอร์ดเนี่ยรันคือ5 ใบเรียบร้อยแล้วผสมกับ2 ใบของเราเรียบร้อยแล้วแล้วเราไปแพ้เขาอันนี้ก็ไม่ได้เรียกแบดบีทนับตอนที่ออินแล้วนำแล้วเราไปโดนแซงอันนั้นเรียกว่าแบดบีทซึ่งพี่กุ้ยจะบอกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องปกติครับผมของวงการโป๊กเกอร์เกิดขึ้นกับทุกคนนะพี่เนาะใช่แต่ที่อยากยกหัวข้อนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเห็นในคอมมูเนอะไอ้โป๊กเกอร์คอมมูนิตี้อะไรเงี้ยใช่ป่ะกลุ่มยอดฮิตใช่ป่ะกลายเป็นว่าทุกคนแม่งแบบมาบ่นแบดบีทอ่ะที่แบบโอ้ยโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยที่แบบเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบยังไงวะมันก็ตลกอ่ะตอนนี้คนเหล่านั้นจะมาบ่นพี่กุ้ยแทนแล้วไม่ฟังก่อนเหตุผลที่ว่าฟังเหตุผลตลกคือยังไงนี่คือเหตุผลนะครับเหมือนกับว่าแชมป์กับท็อปแท็บชอบเล่นไอ้พวกกีฬาที่มันเสี่ยงไหมพวกสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยชอบสมมติผมไปถ่ายสเก็ตแล้วล้มใช่ไหมคือเหมือนกับว่าพี่ไม่ใช่คนเล่นสเก็ตนะแต่ว่าพี่ชอบดูที่แบบบางทีเขาเล่นกันเงี้ยโปรมันเท่ดีใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีแบบบางทีแบบล้มหน้าแหกแบบเจ็บตูดอะไรพวกเนี้ยใช่ป่ะมันเหมือนกับการเล่นโป๊กเกอร์พี่ว่าคือเหมือนกับว่าบางทีเราชอบเล่นอะไรที่มันเสี่ยงๆนะโป๊กเกอร์มันก็เป็นเกมที่มันเสี่ยงถูกไหมเพราะว่าพอเวลาหน้าไพ่มันพลิกไปมันไม่มีอะไรที่แบบ 100% ใช่ไหมบางทีเราคว่ำเราล้มแต่ยังไงวะล้มทีเราก็ลุกมาเล่นต่อถูกป่ะซึ่งแบดบีทมันเหมือนกันไงเราล้มแล้วเราจะไม่เล่นต่อเหรอก็เล่นอยู่ดีถูกไหมมันเป็น part of the game ใช่มันเป็นสิ่งที่เราเลือกที่จะเจอแล้วอ่ะมันเป็นเกมที่เรารักไปซะแล้วอ่ะเหมือนกับว่าพอเรารักเกมนี้ไปซะแล้วยิ่งเราเข้าใจได้เร็วเท่าไหร่ว่าแบดบีทเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักโป๊กเกอร์ทุกคนบนโลกใบนี้เราจะยิ่ง
เหมือนเข้าใจแก่นแท้ของมันมาก ใช่ แล้วการที่มาโพสต์แบบนี้หรือว่าไปบ่นกับเพื่อนๆไม่ช่วยอะไร สิ่งที่ช่วยคือทำยังไงให้เราเล่นในสปอร์ตนี้ได้ดีขึ้นมากกว่า ใช่ ผมเข้าใจพี่กุ้ยนะเพราะว่า ครับ บางคนมาโพสต์เสร็จปุ๊บเหมือนว่าอยากจะระบายเข้าใจนะว่าอยากจะระบายความเซ็งอ่ะแต่โอ้ยนำตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคำถามต่อมาก็คือแล้วการแก้ไขล่ะแล้วการทำให้แบดบีทของเรามันลดน้อยลงมันจะทำยังไงได้บ้างอาจจะเกิดขึ้นจากพอร์ตคอนโทรลไหมหรือว่าเกิดจากการที่เราเรสน้อยลงไหมหรือว่าเราจะแบบว่าอะไรแบบเนี้ยมันมีหนทางที่จะ minimize loss ตรงนี้อยู่นะซึ่งมันคืออะไรบ้างอ่ะพี่กุ้ย คือเหมือนกับว่าหนทางที่แบบเหมือนจะลดความเสียหายบางทีเราอาจจะลดไม่ได้แต่เราอาจจะหาวิธีที่แบบเราเล่นได้ดีขึ้นได้ไหมใช่ไหมสมมติว่าแบบเฮ้ยคู่ A อย่างเงี้ยเราไปเจอคู่2อย่างเงี้ยเราก็ปรึกษากันใช่ไหมเฮ้ยท็อปแท็บกับแชมป์วะพี่แม่งเจอคู่2ว่ะมันเราโดนแบดบีทหรือว่าเราเล่นไม่ดีวะอะไรเงี้ยใช่ป่ะถ้าสมมติว่าคนที่แบบเล่นฝีมือพอๆกันเขาอาจจะให้ความรู้เราได้ให้มุมมองเราได้ว่าเฮ้ยแม่งก็แค่ซวยว่ะพี่อะไรเงี้ยใช่ป่ะก็กลายเป็นว่าโอเคเราก็ผ่านไปตานี้เราก็แค่ซวยถูกไหมเราก็ไปหาตาใหม่เล่นใช่ไหมคือในมุมพี่เข้าใจได้ว่าเราจะบ่นได้นะเหมือนกับว่าเราโพสต์ไประบายได้ใช่ไหมแต่ว่าระบายแล้วยังไงต่อถูกไหมเพราะว่าสุดท้ายคนก็เข้ามาดูมึงก็แค่สวยซึ่งมึงก็เรื่องปกติเพราะกูก็สวยถ้ากูเล่นใช่ไหมแล้วยังไงต่อใช่ไหมถ้าสมมติว่าระบายแล้วจบก็โอเคใช่ไหมแต่ว่าพอเวลาเราโฟกัสมากไปกลายเป็นว่าเราจะไม่ได้ไปโฟกัสตรงอื่นใช่ไหมไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องของการ improve เกมในด้านอื่น คือเราโฟกัสกับว่าเราแค่ดวงไม่ดีมันก็จบตรงนั้นเลยนะก็ดวงไม่ดีแม่งจบเลยเราไม่ได้ว่าเฮ้ยตรงนี้เราสามารถเล่นให้ดีกว่านี้ได้ไหมหรือว่าผมว่าแม้แต่บางสปอร์ตที่มันทำอะไรไม่ได้แล้วที่มันต้องโดนแน่ๆเราก็ต้องโดนแต่ว่าเฮ้ยเราจะกลับมาดูแลจิตใจยังไงมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่กลับมาสามารถสังเกตตัวเองได้ใช่จากที่ฟังพี่กุ้ยมีถึง2อย่างเลยนะหนึ่งก็คือจัดการจิตใจยังไงเราจะก้าวข้ามผ่านเรื่องราวความเสียใจนี้ไม่ได้เร็วแค่ไหนมันก็เหมือนกับสมมติผมเลี้ยงแมวตายว่ะแต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะชีวิตของไลฟ์ไซเคิลของแมวมันก็มีเท่านี้15 ปีได้17 ปีนี่คือเก่งแล้วแมวตายเสียใจเกิดขึ้นไปแล้วเราจะจมอยู่กับความเสียใจนี้เป็นนานแค่ไหนแล้วเราจะ move on กับชีวิตเราจะมีความสุขกับเรื่องอื่นไหมได้กินของอร่อยได้เจอแฟนได้ไปดูหนังอะไรอย่างนี้มันก็เหมือนกับการโดนแบดบีทนะพี่เจอความเสียใจแล้วเรา move on ได้เร็วแค่ไหน2ก็คือแล้วพอเราเอาใจไปจดจ่อกับการแบดบีทการโดนแบดบีทแบบนี้แล้วเราจะเอาจิตใจไปใส่พลังกับการ improve ด้านอื่นเมื่อไหร่เนาะ improve เกม preflop ของเราrange hand ที่เราต้องเล่น range ที่เราจะใช้ทีเบ็ดชาวบ้านโฟเบ็ดบัฟที่เพิ่มขึ้นมาหรือว่าเป็น range ที่เล่นฟอบตรงนี้ใช้ไซส์อะไรเล่นเธอตรงนี้ควรเช็คหรือว่าควรจะเบ็ดเล่น river ตรงนี้เราควรที่จะเช็คคอเช็ค raise หรือว่าเราควรที่จะบล็อกเบ็ดอะไรประมาณนี้มันมีหลากหลายแบบมันใช้พลังงานในการจดจ่อให้ชีวิตดีเกินไปสำหรับบางคนเนาะต้องเข้าใจว่าบางคนก็จะแบบว่าวันคุยกับเพื่อนที่เล่นโป๊กเกอร์เนี่ยมีแต่มาถึงพี่กุ้ยผมโดนเมื่อคืนนี่ผมโดนนี่แล้วนั่นวันต่อมาพี่กุ้ยพี่เมื่อคืนนี่ผมโดนนี่แล้วไม่มีเรื่องอื่นให้พัฒนาอีกแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้จดจำเนาะว่าแบดบีเกิดขึ้นได้เสียใจได้ไม่ผิดเลยพวกเราโดนพวกเราก็เซ็ง3 คนเนี้ยแต่ว่าเราจะเอาพลังงานในการเซ็งเอาสมาธิเอาโฟกัสในจิตใจของเราเนี่ยไปอยู่กับมันผมว่าอยู่ให้มันให้น้อยที่สุดอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันตามความคิดสติเราให้ทันอันนี้เป็นที่เราคิดกัน2 คนนะอันนี้คือเด้งขึ้นมาเลยไม่ได้มาจากเพลงอยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝันขอโทษพี่คุยด้วยฮะเลอะเทอะไปพี่แต่มันมีสาระพี่มันแอบเลอะเทอะแต่มันมีสาระผมพูดถูกเราย้อนไปสาระก่อนเมื่อกี้จะบอกว่าที่พี่คุยบอกว่าเฮ้ยถ้าเราไปวิธีการที่เราจะปรึกษาเพิ่มแล้วว่าเฮ้ยอย่างที่คุยบอกถ้าเรามีคนที่ฝีมือเท่ากันแล้วก็มีได้แค่ดวงไม่ดีฉะนั้นการรีวิวแฮนด์นี่มันมีผลยังไงข้อดีข้อเสียหรือว่าเราควรต้องหาคนที่เก่งกว่าคนที่เท่ากันคนที่อ่อนกว่าเพื่อที่จะมาดูว่าแฮนด์นี้เราซวยหรือเราไม่ซวยอ่ะคือมันรีวิวแฮนด์เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียไหมเรียกว่าข้อเสียแทบไม่มีเลยเพราะว่ามันเหมือนว่าพอเราให้อีกมุมมองหนึ่งใช่ไหมเราเปิดมุมมองเพิ่มถูกไหมยกเว้นว่าเราจะไปหามุมมองที่แบบมันไม่ดีอย่างเงี้ยอาจจะเป็นข้อเสียถูกไหมแล้วเราจะทำไงดีในโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตใช่ไหมมันมีโป๊กเกอร์คอมมูนิตี้มีอะไรเต็มไปหมดใช่ไหมเราก็สามารถไปโพสต์ได้มาถึงอย่างที่3ดีกว่าพี่กุ้ยที่อยากจะบอกกับผู้เล่นหน้าใหม่ทุกคนครับครับผมก็คือแบงก์โลแมเนจเมนต์สำคัญมากอันนี้เห็นด้วยที่สุดเลยผมว่านี้มันพ่วงกับ2 ข้อแรกที่ผ่านมาด้วยนะพูดไปหมดนะครับแบงก์โลแมเนจเมนต์เอางี้
หลายๆคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยแล้วพี่กุ้ยแล้วไอ้แบงก์โลแมเนจเมนต์เนี่ยมันคืออะไรจริงๆแล้วมันคือเหมือนกับว่าวิธีจัดการความเสี่ยงเนาะหรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นเล่นหุ้นก็ประมาณการจัดพอร์ตใช่ไหมแบบสมมุติเราเห็นหุ้นถ้าเทียบเป็นหุ้นนะเราเห็นหุ้นตัวหนึ่งดีเฮ้ย CP ดีมากเลยใช่ไหมมันไม่มีทางเจ๊งเราลงไปเลย 100% จังหวะมันลงก็หนักแล้วเราก็เครียดแล้วทำยังไงดีใช่ไหมเหมือนการโป๊กเกอร์ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราbuy in 10,000ใช่ไหมเราได้คู่ A เรายัดไปเลยหมดเลยเป็นไงก็เรียบร้อย80-20ถ้ามันวินก็ดีไปแต่เกิดมันไม่วินขึ้นมาล่ะไม่วินก็เติมตังค์หน่อยเขายังไม่จบแต่ทีนี้ปัญหามันจะเกิดตรงที่ว่าถ้าไม่มีตังค์ให้เติมล่ะใช่ไหมฮะไอ้ตรงนี้แหละที่แบงก์โลแมเนจเมนต์จะเข้ามาใช่ไหมฮะซึ่งอันเนี้ยผมเห็นด้วยมากๆนะกับแบงก์โลแมเนจเมนต์เพราะว่าผู้เล่นโป๊กเกอร์หน้าใหม่หลายๆคนเนี่ยก็คือเหมือนใช้รวมกันเลยเงินในบัญชีเนี่ยที่เอาไว้ใช้ชีวิตที่เอาไว้ซื้อข้าวที่เอาไว้เช่าบ้านที่เอาไว้จ่ายค่ารถอะไรอย่างเงี้ยคือเอามารวมกับแบงก์โรที่เป็นโป๊กเกอร์เลยซึ่งนี้ผิดใช่ไหมพี่กุ้ยผิดครับผิดมหันเลยเนาะเพราะว่ามันจะงงใช่ไหมให้ดีเราแยกบัญชีไปเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าทำบันทึกไว้เลยถ้าสมมติว่ามีแอปก็ใช้แอปถ้าไม่มีก็ใช้ Excel เนาะเราเล่นแล้วสมมุติว่าเราตั้งไว้แล้วโป๊กเกอร์เท่าไหร่เราบวกลบวันนึงบวก500บวก 1,000 เราบันทึกไว้ใช่มั้ยเราไม่เอาเฮ้ยสมมุติว่าเราบวกมาเยอะเรายังไม่ดึงออกมานะใช่มั้ยเราค่อยๆแบบเฮ้ยบวกเยอะเท่าไหร่เราจะดึงเท่าไหร่เราจะดึงสัก 10% เอามาเป็นรางวัลหน่อยดีมั้ยแต่เราไม่แบบสมมุติ 20,000 บวกไป 40,000 อุ๊ยกูถอนหมดเลยใช่มั้ยอ้าวไม่มีทุนไปเล่นต่อแบงก์โลหมดเริ่มใหม่แบงก์โลหมดอ้าวต้องไปควักมาใหม่อย่างเงี้ยมันวุ่นวายส่วนเรื่องปนกันที่ผมว่าสำคัญนะผมก็เคยเป็นนะไม่ได้เอามารวมกันหมดเลยบางทีบัญชีมันเงินมันเพิ่มขึ้นจากอะไรบางทีมันไม่แน่ชัดว่าเพิ่มขึ้นจากเราบวกโป๊กเกอร์เฮ้ยเราไปทำงานอะไรนี้ได้มาหรือว่าพอบัญชีมันหายไปมันหายจากอะไรเราโป๊กเกอร์ก็เล่นบวกนี่นาหรือว่าเราไปกินเยอะเราคือถ้ามันไม่ชัดเจนเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยปีนึงสุดท้ายแล้วผลจากโป๊กเกอร์เนี่ยเราบวกหรือเราลบหรือว่าถ้าเราบวกแล้วเนี่ยเราบวกขนาดที่เราจะเอามาแบบว่าทำเป็นอาชีพได้ไหมซึ่งบางทีถ้าเราไม่แยกให้ชัดเจนเราก็จะกลับไปข้อที่แล้วเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยตัวเราเองมันอยู่ตรงไหนล่ะจะมองตัวเองดีกับความเป็นจริงหรือแย่กับความเป็นจริงเราไม่รู้ชัดเจนถูกต้องเลยนะฮะแล้วยังมีเรื่องของบางคนที่แบบปีนแบงก์โรอีกพี่กุ้ยอย่างบางคนเนี่ยสมมุติว่าไปเล่นทัวร์นาเมนต์10,000ชนะมาได้มาสักเลเซ200,000ทีนี้เฮ้ยเรามันเก่งนี่หว่าเราได้แชมป์ทัวร์นาเมนต์1อันทีนี้รายการหน้าเฮ้ยเห็นบายอินเนี่ยบายอิน150,000เราเพิ่งได้มา200,000ยังเหลือกำไรนี่หว่าจัดซะเลยบายอิน150,000หมดนี่คือเรียกว่าปีนนะปีนสเต็กอย่างรุนแรงนะฮะมีอะไรอยากจะบอกกับการเพิ่มสเต็กการลดสเต็กไหมพี่กุ้ยคือเอาจริงพี่ว่าทุกคนน่าจะเคยเป็นไอ้ปีนสเต็กแล้วใช้คำปลอบใจตัวเองว่าเทคช็อตเฮ้ยขอเทคช็อตหน่อยวะซึ่งถ้าไปปีนเมื่อไหร่จะข้ามซึ่งเอาจริงๆทำได้นะเทคช็อตใช่ไหมแต่ว่าเราก็ต้องมีเกณฑ์ของเราว่าให้ดีเรามีเกณฑ์ของเราเลยว่าแคสเกมเรามีกี่แบงค์โลกี่บายอินทัวร์นาเมนต์เรามีกี่บายอินใช่ไหมแล้วสมมติว่าเราเทคช็อตเราจะเทคเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของแบงค์โลใช่ไหมสมมติว่าเราเล่นทัวร์นาเมนต์เราอาจจะมีสัก50บายอิน100บายอินใช่ป่ะพอเราเทคช็อตปุ๊บอย่าให้มันกินเยอะเกินไปสัก5ไหม5สักแบบสัก 5% ของบายอินเราได้ไหมเรียกว่าเทคช็อตใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมถ้าสมมติว่ามี100บายอินใช่ไหมธรรมดาเราเล่น1ทัวร์มันก็คือ 1% ใช่ไหมเราเทคช็อตอาจจะเป็น 5%สัก 7% ได้ไหมใช่ไหมแต่อย่าทำบ่อยเพราะว่าทำบ่อยมันแพ้ทีนึงมันหายไปเยอะแบงก์โลมันหายไปเร็วกับอีกข้อหนึ่งที่ต้องระวังก็คือพอเวลาเทคช็อตปุ๊บเราจะไปเจอคนที่มันเก่งกว่าถูกไหมแปลว่าโอกาสชนะเราน้อยลงโอกาสได้เงินมันน้อยลงกลายเป็นว่าโอกาสเสียมันเยอะขึ้นใช่ไหมเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยเขาเก่งขึ้นถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกเลยนะว่าผู้เล่นก็สำคัญนะไม่แพ้เนาะพี่กุ้ยผู้เล่นของทัวร์นาเมนต์ระดับแบบ$100 $500กับผู้เล่นระดับ$10,000แก๊งไททันนะสมมุติมันคือแค่คิดก็เห็นถึงความแตกต่างแล้วแล้วยังมีผู้เล่นอยู่ตรงกลางอีกระหว่าง1,500 3,000$10,000อะไรอย่างเงี้ยแบบคือแก๊งนั้นแต่ละผู้เล่นก็มีคนที่เขาแบบเป็นขาประจำที่แบบ
ที่เป็น profitable เป็น winning player อยู่แล้ว ใช่ คือเอาง่ายๆว่ายกตัวอย่างว่าสมมติคุณเล่นทัวร์500 บาทเนี่ย ครับ คุณก็จะไปเจอคนกันเองเจออะไรกันเองสมมติคุณเจ เจ อ อคุณป้าข้างบ้าน แม่ค้าพ่อค้า อ่า คุณขึ้นไปเล่นทัวร์แบบแสนเนี่ยคุณเจอพี่ปูนัทมานั่งอย่างเงี้ยคลิปหายแล้วยังไงวะเนี่ยกูงง แล้วไม่ได้มีปูนัทคนเดียวมีปูนัท4 คนอย่างเงี้ยที่นั่งอยู่ เล่นยังไง ก็อาจจะเป็นเกมที่ยากมากขึ้น ครับ คือมันไม่ใช่แค่การเตรียมบายอินให้ถึงมันคือต้องการคุณต้องเตรียมสกิลด้วยใช่ไหม ใช่ เตรียมฝีมือด้วยใช่ ต้องฝีมือด้วย ผมว่ามาถึงข้อเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเอ้ยควรจะต้องมีบายอินอะไรเท่าไหร่แล้วพี่ว่าคำถามที่หลายคนน่าจะอยากจะเข้าใจอย่างชัดเจนเลยคือชัดเจนว่าคนเราควรจะมีสักกี่บายอินพี่ โอเคควรจะมีกี่ใบอินมันขึ้นอยู่ว่าเราซีเรียสกับเกมนี้ขนาดไหน หรือว่าเราเป็นมืออาชีพหรือเป็นมือสมัครเล่นขนาดไหน ถ้าสมมติว่าเป็นมือสมัครเล่นเราไม่จำเป็นต้องมีเยอะใช่ไหมเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้ยึดมันเป็นอาชีพถ้าสมมติว่าเฮ้ยมันเจ๊งหน่อยนึงไม่เป็นไรเราไปตั้งสติใหม่เติมแบงค์โลเข้ามาใหม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นมืออาชีพอะตรงนี้มันเสียไม่ได้ใช่ไหมเราอาจจะต้องสมมุติว่าเรามี100ใบอินสมมุติเสียไป60ใบอย่างเงี้ยจ่ายมันเสียใช่ไหมบางทีสายทัวร์นาเมนต์เนี่ยบางทีเขามีกัน200 300 500ใบอินเลยนะใช่ไหมถ้าสมมติว่าเล่นบางทีเล่นทัวร์$10ก็อาจจะมี$5,000อยู่ในกระเป๋าอยู่ในแบงค์โลอะไรเงี้ยใช่ไหมเสียไป100ทัวร์ใช่ไหมมันก็ 20% น่ะมันยังไหวอยู่ถูกไหมอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสำหรับทัวร์นาเมนต์เนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นมือสมัครเล่นอาจจะมีสัก100ใบอินขั้นต่ำเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นมืออาชีพก็อันนั้นสบายแล้วไม่ต้องมาฟังพี่แล้วใช่ไหม300 500อันนี้แล้วแต่ความสะดวกสบายใช่ไหม แต่ความอุ่นใจ ก็ประมาณ แล้ว นี้ แต่ความเสี่ยงของเกมที่คุณเล่นนั่นแหละ ครับผม แล้วแต่ความมันหัวที่ทุกคนรับได้ ใช่ นะแต่มันก็จะมีเกณฑ์ประมาณอย่างที่พี่กุ้ยบอกนี่แหละ ใช่ ถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ ครับ ตั้งแต่100 200 300ก็แล้วแต่ ครับ และยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นทัวร์นาเมนต์แบบเทอร์โบเนี่ยยิ่งต้องเพิ่มขึ้นอีกนะ ใช่ เพราะว่าความผันผวนเยอะขึ้นจะต้องมีการ all in กันเกิดขึ้น ผมว่ามันอยู่ที่เกมเนาะก็อยู่ที่ว่าเราเจอเกมแบบไหนเจอเกมที่มันมีสิทธิ์ที่จะแบบโหสวิงสูงแล้วก็ต้องยิ่งต้องเตรียมมาเยอะ ใช่ นะครับ เอาแค่ว่าอย่าไป all in ก็พอหมายถึงว่าอย่าไป all in แบงค์โลเรากับทัวร์เดียวอย่าไปฝากชีวิตไว้ที่1ทัวร์ในนี้ ใช่ จริงๆแล้วพอมันสิ่งนี้มันปลูกฝังเรามานะแบบอะไรนะทุบหม้อข้าวอย่างเงี้ย พวกข้าวตีเมืองแกลงเหรอ ใครมันปลูกฝังแบบ ใครเป็นคนทุบนะ พระเจ้าใคร พ นะ ระเจ้าตาก เจ้า พระเจ้าตากนี่พระเจ้าตากเป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมนะ แต่น่าจะเป็นนักโป๊กเกอร์ที่แย่ แต่พูดอย่างนั้นก็ได้ อาจจะเนี่ยมันคนละยุคสมัยนั้น คนละสมัย แต่บอกถ้าเราจะแบบทุบหม้อข้าวแบบโอ้โห1ใบอินลุยทุบหม้อข้าวไปเลยไฮโรลเลอร์ ไม่ได้เลยยากเลย ยากนะเราไปทุบหม้อข้าวกันไม่ได้ผมว่าแต่ว่าคนไทยผมว่าเรียกว่าอะไรอ่ะกับการแบบหรือว่าหนังหลายๆเรื่องที่เขาบอกว่าเฮ้ยโอเคชั้นเดิมคือหนังก็ทำให้สนุกว่า ใช่ หนังบอกหมดหน้าตัก ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าหนังบิสเนสต่างๆนานาก็เหอะแบบโอ้ฉันมีชีวิตสุดท้าย สุด ฉัน เลย ต้อง นี่ ทุ่ม ทรงด่วนใช่ไหม ฉันมีชีวิตสุดท้ายในการทุ่มที่อะไรนะสันติมี20 ล้านไปทุ่มกับบริษัทหนึ่งถ้าคุณเป็นโป๊กเกอร์ทุ่มอย่างนั้น1รายการอาจจะเรียบร้อยแล้ว ยาก หนังนะเรียกว่ามันก็เป็นหนังซึ่งก็มีชีวิตจริงมีงั้นก็มีแต่หมายถึงว่าถ้าเรามีโอกาสได้บริหารให้ดีมันก็อุ่นใจกว่าแล้ว ครับใช่ ใจกว่า ให้ทุกคนคิดไว้แค่ว่าโป๊กเกอร์เนี่ยไม่หายไปไหนมีให้เราเล่นตลอดชีวิตต่อให้ผมไปเล่นใน WSOP มาเนี่ยคนที่แก่ที่สุดในซีเนียร์ซีเวนต์เนี่ยคือ90นะ90 ปีแล้วเขาถามดีเรคเตอร์ทัวร์นาเมนต์ถามว่าใครแก่สุดนี่ครับ90เขาให้เขาเป็นคนพูด shuffle and deal แล้วคนที่เล่นโป๊กเกอร์อายุ90แบบยังดูแข็งแรงแบบคือโป๊กเกอร์เนี่ยมันส่งผลถึงจิตใจดีจริงๆอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปว่ะเพื่อที่จะได้โป๊กเกอร์ในวันพรุ่งนี้อยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่ได้มีแค่แบบเฮ้ยปีนี้ปีหน้าให้ทุกคนได้เล่นกันมันยังมีตลอดชีวิตถูกไหมด้วยไม่จำเป็นที่จะต้องทุ่มแบงค์โร100% 80% ไปกับทัวร์นาเมนต์เดียวนะฮะค่อยๆใส่เข้าไปทีนิดเล่นแล้ว enjoy เกมนะครับแล้วก็เอาแฮนด์มารีวิวเอาแฮนด์มาคุยกับเพื่อนๆนะครับเจอแบดบีทก็เป็นรสชาติชีวิตแล้วก็ปล่อยผ่านไป ทำให้มันสนุกสนาน ทำให้มันสนุกขึ้น มัน ถู ก็ กต้ เป็ อง นเกม เล่นโป๊กเกอร์ให้สนุกนะแล้วก็สิ่งที่ตามมาอาจจะเป็นเงินทองหรือว่าชื่อเสียงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะกับระหว่างทางที่เราได้ enjoy กับเกมไป ครับผมขอย้อนนิดนึงเรื่องแบงค์โรแมเนจเมนต์ผมว่าที่พูดถึงมืออาชีพกับมือสมัครเล่นผมว่าด้วยความที่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าในโป๊กเกอร์ในไทยเนี่ยมันบูมมากถูกไหมฮะทั้งพี่ปุณณัททั้งช่องเทน่าตักต่างๆคือต้องบอกว่ามันก็มีทัวร์นาเมนต์ก็เยอะด้วยไต้หวันเกาหลีมี APT มีอะไรเยอะแยะฉะนั้นผมว่าคนที่ไม่ใช่ทั้งโปรหรือไม่ใช่ทั้งมือสมัครเล่นแต่ผมว่าเราก็มีการที่สามารถไปเล่นโป๊กเกอร์แบบเป็นเรียกว่านักท่องเที่ยวอย่างนี้ได้ไหมคือเพราะว่าการที่ทุกคนจะไปเล่นแล้วเราจะต้องมี300-400ใบอินนี่มัน
มันไม่ เยอะไปหน่อย เพราะงั้นเมื่อไหร่เราจะได้ไป APT ใช่ไหม เข้าใจ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยโอเคฉันต้องการที่จะมีเพื่อนผมหลายคนถาม ครับ เฮ้ยจะไปต้องเตรียมเท่าไหร่บอกเฮ้ยเราไม่ต้องไปเล่นทุกอีเวนต์ก็ได้เราเตรียมมาสักแบบ40,000เตรียมลงสัก4รายการแล้วที่เหลือคุณก็ไปเที่ยวสีไต้หวันแล้วก็ไปเที่ยวไปดูอย่างอื่นไม่จำเป็นว่าคุณต้องไปลงที่นี่ทุกวันก็แล้วว่าเรียกว่าเราทำงานอาชีพอื่นแต่เราก็มาเทคว่าเอ้ยเราไปเที่ยวนี่คือการที่เราไปเที่ยวของเรา4-3-4 หมื่นนี้เราเตรียมไปลงเล่นเพื่อความสนุกสนานไปเล่นเกมอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ได้ ก็ได้ เพิ่มเติมพี่เสริมให้ของแชมป์ใช่ไหม ครับ คือเหมือนกับว่าโป๊กเกอร์คนมันเข้าใหม่กันเยอะใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยเราก็เห็นแต่ละคนเล่นเฮ้ยเห็นท็อปแท็บเล่นเห็นโปรคุณนั้นเล่นใช่ไหมโดยเฉพาะพวกรายการ APT อย่างเงี้ยใช่ไหมมันพูดตรงๆมันค่อนข้างแพงเนาะเพราะว่าบายอินแบบเมนอีเวนต์อย่างเงี้ย35,000 50,000 60,000ใช่ไหมแต่ว่าเหมือนกับว่ามันมีอยู่ปี2ปีที่แล้วเหมือนกับว่าพี่ไปรีเสิร์ชสำรวจมาก็คืออย่างประเทศบางประเทศเนี่ยเวียดนามหรือว่าไต้หวันเนี่ยเขาจะมีที่เรียกว่า local tournament ที่แบบเหมือนกับว่าเป็นคือเขาจัดเล่นกันตลอดด้วยความที่ว่าเขาถูกกฎหมายใช่ไหมเขาเล่นกันตลอดประชาชนเล่นกันทุกวันกลายเป็นว่าบางทีบางทัวร์เนี่ยเริ่มที่ 2,000 บาทเนาะ 2,000 บาทก็มี1,000 เดียวก็มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันกลายเป็นว่าเอ้ยตะกี้แชมป์บอกว่าเราเตรียม 40,000 ใช่ไหมโอ้โหเราเล่นได้2 อาทิตย์3 อาทิตย์ใช่ไหม 2,000 บาท อาจจะไม่ใช่แค่4ทัวร์ก็ได้อาจจะเป็นแบบ10ทัวร์เลยก็ได้ผมว่าถ้าในแง่ของการงี้ดีกว่าถ้าแง่ของถ้าเราเป็นเรียกว่าเราอยากไปท่องเที่ยวอันนี้ผมว่าอยู่ที่ใช้คำว่าฐานะแล้วกันบางทีถ้าคุณฐานะดีคุณอาจจะคุณทำงานอาชีพหนึ่งได้เดือนละ1 ล้าน 2 ล้านคุณเตรียมไปเล่น 2-3 แสนอาจจะไม่ได้ไม่ได้เจ็บ ก็คือการไม่ได้ขนลุกก็แค่คุณเที่ยวแพงมันก็แล้วแต่ฐานะอยากให้มันถ้าคุณจะเตรียมไปในฐานะนักท่องเที่ยวก็อยากให้มันลำบากตัวเองละกันให้มันแบบไปกระทบกับการใช้ชีวิตตัวเองขนาดนั้นเอาดีกว่าเนาะใช่แล้วก็จริงๆมีคนถามผมแล้วก็ถามเทคนิคเข้ามาเยอะมากว่าจะไปครั้งแรกเนี่ยต้องทำยังไงต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้างผมก็เอาอย่างนี้มาพูดในรายการนี้เลยกันจริงๆการจะไปครั้งแรกเนี่ยง่ายมากนะครับมีตั๋วเครื่องบินมีที่พักแล้วก็เดินไปสมัครได้เลยเนาะแล้วถ้าเกิดไปครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า experience ของคุณมันแบบไม่สนุกเท่าที่คิดก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันนะก็นานๆทีมาก็ได้แล้วแต่บางคนอาจจะชอบติดใจนะพี่กุ้ยโอ้โหการเล่นไลฟ์ทัวร์นาเมนต์นี่มันได้พบเจอคนใหม่ๆได้โอ้โหเวลาแวลูเบ็ดแบบใหญ่ๆมีคนจ่ายแล้วเราฟินเวลาบัฟมันผ่านแล้วมันสนุกอะไรอย่างเงี้ยเราได้เข้าไฟนอลตื่นเต้นได้เข้าไฟนอลเทเบิลได้บางคนไปครั้งแรกได้ชูถ้วยมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเอาเป็นว่าคิดซะว่าการเป็นเล่นไลฟ์ทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกเนี่ยไปหาความสนุกไป enjoy the game enjoy กับประเทศที่แบบได้เที่ยวด้วยเนาะอาจจะไปเล่นทัวร์นาเมนต์ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงไปเที่ยวขึ้นเขาดูปลาอะไรไปถือว่าเป็นอีกประสบการณ์ในชีวิตเพราะว่าการเดินทางยิ่งไปตอนที่แบบเราอายุยังน้อยยิ่งดีเนาะได้ไปเจอกับโลกกว้างการเล่นโป๊กเกอร์มันก็ช่วยทำให้ผมได้ไปเจอกับได้ไปประเทศใหม่ๆประเทศที่ไม่เคยไปนะถึงแม้ว่าบางทีไปแล้วก็นั่งเล่นโป๊กเกอร์อย่างเดียวนะแต่ก็ถือว่าได้ไปมีตาปั๊มในพาสปอร์ตก็ถือว่าได้ไปไต้หวันไปจะ10 รอบจะไม่ได้ออกจากไทเปอยู่แต่ไทเปอยู่แล้ววนอยู่ในระยะประมาณ5 กิโลเมตรแค่นั้นไม่ถึง1 โลเหมือนกันเลยเดินไปเดินกลับไม่ได้ไปไหนเลยนะคะเดี๋ยวไต้หวันถ้าไปเล่นโป๊กเกอร์แล้วได้ไปเที่ยวจะรู้เลยว่าไม่ค่อยดีเพราะว่าแปลว่าเราบัสเพราะว่าเราบัส day 1 และ day 2เราว่างนะครับผมแต่บอกทุกคนว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็ยิ่งตอนนี้มีคนไทยไปเยอะคนไทยเราก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของการมีน้ำใจพี่คนไทยเหรอครับนี่เลยมาเจอตรงนี้นี่พี่สมัครตรงนี้นะตรงนี้ข้าวอร่อยนี่ข้าวอร่อยอย่างเงี้ยชี้กันไปถูกต้องนะฮะนั่นก็คือเรื่องของ Bankroll Management ซึ่งผมก็เห็นด้วยพี่กุ้ยว่าสำคัญจริงๆอย่าไปข้ามอย่าไปปีนเทคช็อตได้บ้างเล็กน้อยแต่อย่าไปเอาเงินทั้งชีวิตของคุณไปอยู่กับทัวร์นาเมนต์เดียวเนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่การันตี 100% แล้วก็โป๊กเกอร์เนี่ยเป็นเกมแห่ง variance เป็นเกมที่ผันผวนนะฮะแล้วก็แม้แต่คนที่ถ้าให้เลือกนะระหว่างคนที่เก่งที่สุดในโลกกับคนที่มี Bankroll Management ที่ดีที่สุดในโลกผมว่าคนที่ยืนระยะได้ยาวคือคนที่มี Bankroll Management คนที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยถ้าเขา Bankroll Management ไม่ดีเขาก็ล้มหายตายจากไปจากวงการเห็นหลายคนนะใช่ไหมอย่างทอมเดอะวอนช่วงนี้ชื่อหายไปเลยแตกเลยได้ข่าวเขาเป็นหนี้ด้วยใช่หรืออย่างกัตแฮนเซนเงี้ยเมื่อก่อนเก่งมากคือแบบall in ทุกแฮนด์โคตรโหดเลยอะไรเงี้ยเริ่มหายไปแล้วเริ่มหายไปเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาชีวิตส่วนตัวหรือว่าอาจจะมีเรื่องของ Bankroll Management ที่ไม่ดีนะครับมาถึงข้อที่4ดีกว่าครับพี่กุ้ยกับสิ่งที่อยากจะบอกกับนักโป๊กเกอร์หน้าใหม่ครับผมข้อที่4ก็คืออยากให้ศึกษาพื้นฐานให้แน่นนะฮะเพราะว่าเวลามือใหม่เข้ามาเนี่ยบางทีเราเห็นโปรเขาเล่นเห็นอะไรเขาเล่นเราเข้าไปตะลุยเลยโดยที่แบบ
เราไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมบางทีเราไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจเราก็แพ้บ่อยเราก็ไม่สนุกใช่ไหมแต่พอเวลาเราเข้าใจพื้นฐานสักหน่อยมันเหมือนว่าเราจะมองเกมเปลี่ยนไปใช่ไหมมันทำให้เราต่อยอด1 2 3 4ได้ง่ายขึ้นนะครับนะฮะแสดงว่าหลายๆคนเนี่ยบอกพี่กุ้ยผมไม่อยากศึกษาพื้นฐานผมมีใจที่พร้อมแล้วผมจะไปนั่งแล้วพอไปนั่งปุ๊บกลับมาหาพี่กุ้ยใจอย่างเดียวมันไม่พอเหมือนต้องมีความรู้ด้วยใจอย่างเดียวไม่พอเหรอพี่ผมนึกว่าโอ้โหทุกอย่างเนี่ยมันมีใจมันก็พอนะพี่มันไม่ใช่ใช่ไหมฮะครับผมพี่ชอบเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเหมือนกับว่าโป๊กเกอร์มันคือสงครามนะหรือมันคือการต่อสู้ใช่ไหมเราแค่ใช้ไพ่เอาใช่ไหมแต่ว่าลองเปรียบเทียบถ้าสมมติเปรียบเทียบเป็นการต่อสู้เราลองเปรียบเทียบเป็นกีฬาอื่นๆอย่างเช่นต่อยมวยใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราต่อยมวยเนี่ยเรียกว่ามันไม่มีความผันผวนถูกไหมเพราะว่ามันคนเก่งมันก็ต่อยเก่งใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเป็นโป๊กเกอร์มันถูกเคลือบด้วยความผันผวนใช่ไหมถูกเคลือบด้วยแบดบีทอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันใช้ฝีมืออยู่ดีถ้าสมมติว่าเป็นมวยแล้วเราไปเจอกับมืออาชีพเราไปเจอกับไม้ไทสันเราไปเจอกับบัวขาวไม่ไหวใช่ไหมไม่มีพื้นฐานแป๊บเดียวตายแต่ถ้ามีพื้นฐานเรายังพอเต้นหลบได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฟุตเวิร์กยังพอมีบล็อกมีการ์ดได้บ้างใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยผมว่ามันก็เหมือนผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถเก่งขึ้นได้มันคือสกิลเกมใช่แล้วคนที่ดูเทปนี้แล้วอาจจะไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้อยากจะโน้มน้าวใครหรือว่าไม่ได้อยากจะคอนวินส์ใครถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเกมที่มันใช้ดวงก็อันนั้นแล้วแต่อันนี้ผมเป็นคนที่แบบมาดิสคัสเรื่องนี้กับผมแล้วผมรู้สึกว่าเราไม่ได้มีความพยายามพอที่จะไปคอนวินส์ใครแล้วยังไงก็ตามคนที่คิดว่ามันเป็นเรื่องของดวงพอมานั่งเล่นกับคนที่มีพื้นฐานสมมุตินั่งโต๊ะ8แฮนเดดมีคนเชื่อเรื่องดวงคนนึงแล้วก็เป็นคนที่เก่งพื้นฐานอีก7คนยังไงเขาคนนั้นก็ไม่มีวันชนะแค่นี้ก็เห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องของฝีมือจริงๆในแฮนด์นั้นเนี่ยหรือว่าในชั่วโมงนั้นคุณอาจจะชนะก็ได้บางทีถ้าให้คุณโหแม่งโคตรแต่ถ้าคุณทำอย่างนั้นไปเดือนนึงปีนึงตายให้นั่งเล่นโต๊ะเดียวกันกับคนที่แบบเก่งกว่าเนี่ยปีนึง10 ปียังไงก็รู้ซิ่งอยากจะบอกว่าพื้นฐานเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเนาะแล้วพี่กุ้ยขอเจาะเรื่องของพื้นฐานสักนิดนึงแล้วกันว่าจริงๆมีอย่างไหนบ้างที่เป็นพื้นฐานที่อยากจะให้นักโป๊กเกอร์หน้าใหม่ทุกคนเนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มเติมหลังจากที่ได้ดูเทปนี้พื้นฐานนะครับสำหรับตัวพี่นะก็ถ้าสมมุติว่าเรารู้ไม่ต้องรู้เยอะก็คือรู้เรื่องตำแหน่งตรงเนี้ยณวันแรกที่แบบพี่รู้เข้าใจเรื่องตำแหน่งนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะแบบเฮ้ยทำไมมันง่ายขึ้นแบบเมื่อก่อนกูเล่นอะไรอยู่วะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เรื่องที่2ก็คือเรื่อง range นะครับแล้วก็อย่างอื่นๆเนี่ยมีอีกเยอะเรื่องไพ่ที่แบบ starting hand บางทีไพ่ที่เราควรจะเล่นนะอย่างเช่น king 3อย่างเงี้ย king 3ซูทอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ควรจะเล่นตลอดใช่ไหมมันอาจจะติดสีใหญ่ได้แต่ว่าโอกาสที่ไม่ติดมันเยอะกว่าใช่ไหมอะไรเงี้ยถ้าเราไม่รู้เลยก็กลายเป็นว่าเฮ้ย king 3มาทุกรอบกูต้องเล่นหมดเปลืองนะใช่ไหมเนาะแล้วก็พวกคณิตศาสตร์พื้นฐานพวกนับเอาดูเปอร์เซ็นต์แปลงเอาเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรพวกเนี้ยถ้าเรารู้ได้มันจะช่วยทำให้เราเก่งเรื่องนับเอาผมมีประสบการณ์ส่วนตัวกับไทยโป๊กเกอร์บิสคือเมื่อหลายปีมากแล้วแต่ใน 5-6 ปีได้มั้งผมยังนับเอาไม่เป็นนับเอาคือเช่นแบบสมมติว่าคุณซื้อฟลัดอย่างเงี้ยมีโอกาส9ใบคุณนับว่าเฮ้ยไปถึงริเวอร์เนี่ยคุณมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะติดคูณ4ไปเป็นเท่าไหร่36% ที่จะติดอะไรเงี้ยว่าแล้ววันนึงผมก็เล่นมาได้สักพักนึงแล้วครึ่งปีเล่นมันก็ยังสนุกสนานอยู่ก็โหเฮ้ยเพิ่งมารู้มาอ่านเนี่ยเพจของพี่กุ้ยก็โหที่มันจำได้เลยว่าตอนนั้นรู้จักพี่กุ้ยแล้วก็ทักไปโอ้โหที่ผมเพิ่งรู้ขอบคุณมากเลยครับว่านับเอาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่วันนั้นมาเสียยับเลยแล้วตอนนี้นับไม่เป็นยังบวกเลยตอนนั้นไม่น่านับเป็นเลยคนนับเป็นรูปเสียเมื่อก่อนไม่รู้เฉยหยอกเล่นเมื่อก่อนไม่รู้เรื่องพอดออสเราก็ซื้อไปซื้อไม่ติดบ้างไม่ติดบ้างก็แล้วแต่ตอนนี้เรื่องพอดออสต้องซื้อนี่ว่ะต้องซื้อไว้เสียหยอกเล่นก็เป็นจังหวะเป็นไทม์มิ่งใช่อันนั้นเป็นเรื่องของช็อตรันเป็นเรื่องของแบบไม่สามารถโป๊กเกอร์ไม่สามารถวัดกันได้ภายในวันเดียวเนาะว่าใครจะเก่งกว่าใครจะทำยังไงมันเป็นเรื่องของมาราธอนโป๊กเกอร์ is marathon not a sprint ผมเคยได้ยินคนพูดมาไม่รู้ใครพูดเนาะใช่เป็นเรื่องของการวิ่งมาราธอนแล้วบางทีมันระยะยาวจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ศึกษาเรื่องของสิ่งที่พี่กุ้ยบอกนะครับเรื่องของ position เรื่องของ range pre-flop แล้วก็ยังมีพื้นฐานเรื่องของ out เรื่องของสิ่งต่างๆที่ควรไปศึกษาเพิ่มเติมแต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้เรื่องของสับโป๊กเกอร์พื้นฐานนะจริงๆช่องเทปต่างของเราก็มีด้วยนะครับเรื่องของสับโป๊กเกอร์สับโป๊กเกอร์นะก็จะมีเรื่องของภาษาอังกฤษที่เขาใช้กันเป็น universal เนาะใช้กันทั่วโลกนะฮะ
แล้วก็มีแปลให้เป็นไทยแล้วก็อธิบายไปในแต่ละคำว่าคำนี้แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรเพราะอย่างนี้บางคนอาจจะกังวลเฮ้ยไปเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศเจอศัพท์นี้ก็เจอยังไงต้องทำอะไรยังไงก็ไปดูได้ใช่แล้วก็หลายๆคนถามผมเข้ามาว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอยากเล่นโป๊กเกอร์มากเลยแต่ว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษต้องทำยังไงอันนี้ผมรู้สึกว่าคำตอบเนี่ยก็อยู่ในคำถามทุกคนแล้วเนาะก็คือเราก็ฝึกภาษาอังกฤษด้วยอันนี้ผมว่าก็ดีซะอีกเพราะว่ายังไงภาษาอังกฤษมันก็เป็นสกิลที่เอาไปต่อยอดได้เยอะไม่ใช่แค่โป๊กเกอร์ด้วยเนาะมันเป็นทั้งเรื่องของเรื่องส่วนตัวเรื่องของงานเรื่องของอนาคตที่ทุกคนถ้าเกิดว่าภาษาอังกฤษดีขึ้นเนี่ยยังไงผมว่าก็น่าจะช่วยเรื่องอื่นๆนอกจากโป๊กเกอร์อยู่แล้วจริงนอกเรื่องนิดนึงว่าจริงแล้วผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โป๊กเกอร์ก็ถือว่ามีประโยชน์นะผมว่าผมเห็นหลายคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นหรือไม่เก่งแต่ว่ามาพูดดีขึ้นเริ่มมาพูดเป็นเพราะว่าเล่นโป๊กเกอร์เพราะว่าเจอคนต่างชาติเจอนู่นเจอนี่ไปต่างประเทศแล้วเขาก็เริ่มพูดเก่งขึ้นเพราะว่าโป๊กเกอร์หรือว่าเพราะว่าดูช่องศึกษาช่อง YouTube ต่างประเทศที่เป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของโป๊กเกอร์คือต้องยอมรับว่ามันเป็นเกมที่เกิดขึ้นจากต่างประเทศเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องของศัพท์เฉพาะเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษส่วนมากคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าหลายๆอย่างก็อยากจะให้คงความทับศัพท์ของมันไว้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเป็นสากลครับคือผมว่าตัวนี้ความรู้มันหาง่ายแล้วก็การที่ว่าคงเรื่องของความของศัพท์เฉพาะทางของโป๊กเกอร์ไว้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำจริงผมว่าทุกชนิดทุกกีฬาทุกเกมมันมีศัพท์เฉพาะอยู่แล้วแหละฟุตบอลก็มีออฟไซด์คนที่คนไม่ดูบอลก็ไม่เข้าใจหรอกออฟไซด์คืออะไรอย่างนี้มันมีทุกอย่างมันมีศัพท์เฉพาะของมันเนาะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของบทความนะครับทั้งในเทสตักเองหรือว่าของไทยโป๊กเกอร์บีสเองนะครับที่ก็ทำการแปลไว้เรียบร้อยแล้วศัพท์พื้นฐานของโป๊กเกอร์ที่ควรรู้อันนี้แทบจะแบบมีบอกมีเว็บเทสตักด้วยตอนนี้นอกจากใน YouTube ที่เราก็ดูกันอยู่แล้วถูกต้องนะฮะผมว่าจริงๆถ้าเริ่มจากศัพท์พื้นฐานเนี่ยก็จะดีนะเพราะว่าพอเราได้ศัพท์พื้นฐานปุ๊บเนี่ยเราก็จะเรียนเรื่องที่มันแอดวานซ์ขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ต้องพะวงว่าเราจะเรียนไม่รู้เรื่องเพราะว่าศัพท์เหล่านี้มันคุ้นชินมันอยู่ในใจของเราละนะผมว่ามันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานเนาะเรื่องของศัพท์ต่างๆทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สกิลก็เป็นเรื่องควบคู่กับแบงค์โรแหละคุณมีสกิลการเมเนจเงินถ้าคุณมีแต่เรื่องเมเนจเงินคุณไม่มีสกิลการเล่นมันก็เติบโตไม่ได้ถ้าคุณมีสกิลการเล่นอย่างเดียวไม่มีการเมเนจเงินมันก็เติบโตไม่ได้เหมือนกันก็ต้องควบคู่กันไปครับผมนะครับผมมาถึงข้อสุดท้ายครับพี่กุ้ยข้อที่5ครับที่จะบอกกับนักเล่นโป๊กเกอร์หน้าใหม่ข้อสุดท้ายที่อยากบอกก็คืออย่าไล่คืนเวลาเราเสียเฮ้ยอันนี้บอกหน้าเก่าด้วยเลยนะทุกหน้านี่ได้ทุกหน้าหันมาบอกผมได้เลยตอนนี้หันซ้ายมาแล้วบอกได้เลยอ่ะไม่ปีนแล้วเมื่อไหร่จะคาบเพราะว่าอย่างล่าสุดเลยผมเพิ่งไปเมื่อกี้เพิ่งคุยกับพี่กุ้ยก่อนที่จะถ่ายรายการไปว่าเพิ่งไปWSOPมาแล้วรู้สึกว่ารายการสุดท้ายเล่นไม่ดีเลยรายการสุดท้ายเนี่ยคือแฮนด์ที่ก่อนตกเนี่ยคือไปฮีโร่คอเขาแล้วความในใจก็คือก่อนหน้าแฮนด์เนี่ยสักประมาณ 2-3 แฮนด์เนี่ยผมไปบลัฟเขาแล้วโดนจับนะเพราะฉะนั้นมันเลยมีเกิดความรู้สึกอยากจะได้คืนอยากจะได้ชิปของเราคืนมามันเป็นความรู้สึกนี้เลยอ่ะอยากจะได้คืนเพราะฉะนั้นแฮนด์นี้เราเลยอยากที่จะฮีโร่คอมากขึ้นอ่ะเพราะว่าชิปตรงกลางมันเยอะเราแบบเฮ้ยแฮนด์เมื่อกี้ไปบัฟไม่ผ่านว่ะอยากจะชนะแฮนด์นี้แล้วทำให้การตัดสินใจของเรา choice decision making ของเรามันแย่ลงมันอาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริงนะฮะแสดงว่าอันนี้คือถือว่าตรงเลยใช่ไหมสำหรับข้อ5พี่กุ้ยใช่แต่ขยายเพิ่มหน่อยด้วยความที่ว่าของท็อปแท็บมันจะยากนิดนึงหรือสำหรับสายทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมเพราะว่าบางทีเราอยู่ระหว่างเกมใช่ไหมมันจะตัดยากเป็นสายทัวร์นาเมนต์เนี่ยบางทีมันอาจจะต้องแบบธรรมะเข้าช่วยมากขึ้นนะแบบอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็ต้องลองไปดูทางพระพุทธผมว่าสายทัวร์นาเมนต์ก็อาจจะใช้ได้ในแง่ของแบบว่าเฮ้ยบางทีเราบายอินมาแล้วอีเวนต์นี้มี7วันไว้ 5-6 วันเราเสียหมดเลยเราเล่นแบบทัวร์แค่ 5,000 10,000ไปแล้วต้องลงทัวร์ 50,000 แล้วเที่ยวกักข้ามแต่เอาคืนมันก็ได้เหมือนกันถูกไหมบางทีกับที่คุณอาจจะแนะนำว่าเฮ้ยโอเคถ้ามันไม่ไหวจริงเราก็เบรกก็ได้ไปเที่ยวอะไรก็ว่าไปถ้าเราคิดว่าเราไม่สามารถเล่นโดยที่แบบเรียกว่าอยู่กับปัจจุบันได้อยู่กับเพลย์ตอนนั้นได้การจัดการอารมณ์หรือว่าความทิ้วเนี่ยนอกจากผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยแน่นอนครับว่าจะต้องมีการจัดการความทิ้วที่ไม่เก่งเท่ากับคนที่ผ่านสนามรบมาเยอะว่าเอางี้ดีกว่าเรื่องของความทิ้วเนี่ยมันคืออะไรเพราะว่าหลายๆคนทิ้วแบบไม่รู้ตัวนะว่าสิ่งนี้เรียกว่าทิ้วนักโป๊กเกอร์หน้าใหม่จะแบบว่าเฮ้ยความทิ้วมันคืออะไรพี่แต่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเคยเป็นทิ้วมันคืออะไรครับพี่กุ้ยทิ้วก็คือภาษาอังกฤษเนาะมันแปลว่าแบบเอียงใช่ไหมเขาจะเอามาใช้ทางโป๊กเกอร์ก็คือเหมือนว่าเราเล่นแบบไม่ตรงหรือว่าเล่นแบบไม่ 100% ถ้าสมมติว่าโป๊กเกอร์เขาจะมีศัพท์ว่า A เกมก็คือแบบเล่นไม่ได้เก่งที่สุดในเวอร์ชั่นที่เราเก่งได้ใช่ไหมซึ่งไอ้ทิ้วมันมีหลายแบบใช่ไหมที่ท็อปแท็บบอกว่าเฮ้ยบางทีชนะมาก็เป็นวินนิ่งทิ้วก็มีใช่ไหมแบบบางจังหวะที่แบบเฮ้ยกูชนะกูเก่ง
กูจะเล่นแม่งทุกแฮนด์เลยอันนี้ก็มีใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่อะไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าเวลา losing ทิวหรือว่าเวลาที่แบบเสียแล้วทิวอันนี้หนักสุดก็คือกลายเป็นว่าบางทีเราจะเล่นไม่ดีเราจะไปแก้แค้นมันอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือ เปลี่ แบ ยน บ คนได้เลยนะจริงนะแล้วบางทีการทิวนี่บางทีอาจจะไม่ได้มาจากแพ้ด้วยนะอาจจะมาจากแบบอะไรก็ได้อ่ะที่อาจจะโดนบัฟแล้วโชว์โดนเปิดโชว์โดนว่านี่ อย่างนี้ร้อนเลย โดนพูดยั่วยุอะไรทุกอย่างเกิดขึ้นแค่กิ๊กหนึ่งก็ ใช่ แต่ว่าโดนวิจารณ์ การเล่นทำไมพี่เล่นอย่างนี้ ใช่จริงๆตอนเทิร์นพี่ต้องชาร์ฟนะอะไรอย่างเงี้ยทิวละเหมือนทำให้ทุกอย่างมันมีผลกับอารมณ์เราง่ายเกินไปนะฮะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องผิดนะผมว่าเป็นทุกคนแล้วเป็นอารมณ์อ่ะใช่แล้วจริงๆเกิดขึ้นกับทุกกีฬาด้วยอย่างเพื่อนผมมาเล่นเทนนิสช่วงนี้มันตีเทนนิสเยอะแล้วก็โดนเสิร์ฟแล้วรับเสิร์ฟไม่ได้สักทีแล้วฝั่งตรงข้ามแล้วแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันอ่ะก็แซวว่าแบบเฮ้ยไม่เสิร์ฟแค่นี้รับไม่ได้วะทิวละคว้างแร็กเก็ตอย่างเงี้ยเราเห็นนะบ่อยๆนะคนที่คว้างแร็กเก็ตนี่เขาโดนแบนในการแข่งขันนะคว้างแร็กเก็ตคว้างบอลใส่แบบบอลบอยอ่ะคนเก็บลูกข้างสนามอะไรอย่างเงี้ยเกาหลีเป็นบ่อยใช่เก็ตใช่ไหมคว้างแร็กเก็ตหรือว่านักกอล์ฟคว้างไม้กอล์ฟทิ้งน้ำอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้หมดเกิดขึ้นกับทุกคนนะหรือว่าในที่ทำงานโดนเจ้านายด่าโดนเจ้านายกดขี่โดนเรียกประชุมโดนจะลาไม่ได้ลาทิวละแล้วก็ทำงานไม่ดีก็โดนด่าเพิ่มขึ้นไปเงี้ยความทิวมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่ว่าพอเรารู้แล้วสิ่งนี้คือความทิวแล้วเราจะจัดการกับมันยังไงฮะพี่กุ้ยคือเหมือนมันไอทางเนี้ยไอพวกศึกษาพวกเหมือนกับว่าเป็นอะไรอะสมาธิmental จิตใจใช่พวกทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมันเข้ากับเรื่องนี้เลยนะถูกไหมแล้วก็ถ้าสมมติว่าของฝรั่งเนี้ยคือเดือดระฆังเลยปึ๊บแต่มันมีจริงใช่ดูธรรมะอะไรพวกนี้มันช่วยได้ใช่ไหมหรือของฝรั่งเนี้ยเขามีพวก mental coach หรือว่าหนังสือก็มีนะ mental game of poker ใช่ไหมแบบว่าเฮ้ยมาเจาะให้ดูเลยว่าทิวมันเกิดจากอะไรใช่ไหมบางทีทิวจากเล่นผิดก็มีแบบโอ๊ยเล่นทำไมวะแบบนี้ใช่ไหมหรือแบบแพ้แบดบีทใช่ไหมอย่างตะกี้ที่ท็อปแท็บบอกโดนเปิดบัฟโชว์อย่างเงี้ยขึ้นเลยเดี๋ยวมึงตาหน้ามึงโดนแน่ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าถ้าผมว่าเราปล่อยให้ตรงนั้นอารมณ์มันควบคุมเราใช่ไหมกลายเป็นว่าเราไม่ได้อยู่กับตัวเองแล้วใช่ไหมกลายเป็นว่าบางทีเราไปเล่นอะไรก็ไม่รู้กูเล่นโป๊กเกอร์เพื่อเอาตังค์หรือเปล่าหรือไปเล่นเพื่อแก้แค้นมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เสียหายได้จริงผมว่าเรื่องทิวเรื่อง mindset เรื่องแบบ mental เนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันเรานะจริงว่ามันบ่งบอกว่าเราเป็นคนยังไงถือว่าถ้าอยู่ข้างนอกเราเป็นคนแบบโหขี้หงุดหงิดอย่างนู้นอย่างนี้แบบว่าขี้โทษคนอื่นโดนสะกิดนิดหน่อยแล้วก็โมโหเขาอะไรเงี้ยถือว่าทุกอย่างมันอยู่ในชีวิตประจำวันนะถ้าเราสามารถปรับชีวิตประจำวันได้ค่อยๆเปลี่ยนจากชีวิตประจำวันนะถือว่าโป๊กเกอร์มันควบคุมอารมณ์ได้ง่ายขึ้นมันเข้าใจได้ง่ายขึ้นที่มันไม่ใช่แค่แบบผมว่ามันหายากที่คนข้างนอกแล้วแบบโอ้โหทุกอย่างแม่ง nice happy สบายใจไม่เครียดไม่หงุดหงิดใจดีเขาเล่นโป๊กเกอร์แม่งเลยผมว่ามันสะท้อนตัวตนนะใช่มันหายากที่จะแบบสวิตช์อย่างนั้นนะมันคงมีแต่มันคงน้อยมากผมว่าโดยรวมแล้วมันก็จะมีความคล้ายกันใช่ยิ่งถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องทิวในโต๊ะได้เท่าไหร่นอกโต๊ะเราก็จะชิลมากขึ้นจริงเดี๋ยวนี้นะคนจะข้ามถนนผมปล่อยเลยตามเลยครับหรือคนเปิดไฟเลี้ยวจะแทรกเข้ามาในแถวเข้าไปเลยคันหลังบีบแต่คันหลังทิวอ่ะคันหลังบีบแต่ขอโทษครับพี่ไม่เป็นไรครับจริงผมว่าเพราะว่ามันเกี่ยวใช่ไหมพี่กับชีวิตประจำวันนะแต่คนที่จัดการเรียกว่าเมเนจชีวิตประจำวันของเราเมเนจแบบชีวิตการงานทุกอย่างได้ดีเนี่ยมาเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยเกมที่มันเรียกว่ามันทดสอบอารมณ์เราอยู่นะมันก็จะทำได้ดีขึ้นใช่ไหมพี่กุ้ยใช่ผมรู้สึกเลยว่ามันเกมที่แบบว่า personality บนโต๊ะอ่ะคือสะท้อนความเป็นเขาเลยใช่มารยาทบนโต๊ะสิ่งที่เขาไปปฏิบัติกับดีลเลอร์สิ่งที่เขาแบบว่าปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมโต๊ะการทิปเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันส่งมันรู้เลยว่าเขาเป็นคนยังไงฉะนั้นผมว่าจริงการจัดการอารมณ์ในโป๊กเกอร์เนี่ยคุณต้องเริ่มจากชีวิตของคุณเองมันเป็นเรื่องที่ยากนะเป็นเรื่องที่ยากแล้วผมว่าแบบแต่ละคนมีวิธีไม่เหมือนกันด้วยมันก็เลยกลับไปข้อหนึ่งไงที่ว่าแบบถ้าสมมติว่าเราเอาโป๊กเกอร์แบบเพื่ออาชีพอย่างเพื่อรายได้เราอย่างเดียวกลายเป็นว่าเราเครียดใช่ไหมเครียดก็เล่นไม่ดีมันก็กลายเป็นเราต้องมาไล่ตอนเสียใช่ไหมแต่ถ้าพูดว่าบางทีเราจัดการชีวิตดีมีรายได้หลายทางใช่ไหมโป๊กเกอร์เป็นแค่งานอดิเรกของเราจะชนะหรือเราแพ้เรามาไล่ตามความฝันก็ยังได้ถูกไหมเราเสียไม่เป็นไรกูไม่ทิ้วเพราะว่าไม่ได้เดือดร้อนจริงๆเรื่องนี้ก็สำคัญนะ management เพราะว่า bank loan management ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราทิ้วง่ายสมมติถ้าคุณแบบโอ้โหคุณรวยง่ายสมมติว่าคุณรวยคุณมาโดนเท่านี้มันก็ทิ้วแหละแต่อย่างน้อยคุณก็ยังสบายแบงค์โลอ่ะแต่ถ้าคุณแบบ
คุณทิ้วแล้วอีกต่อผมว่าต่อให้คุณอาจจะเป็นคนใจเย็นก็เหอะแต่ว่าแบงค์โลคุณหายเงินคุณไม่มีคุณจนอันนี้หนักเลย เครียด เครียดเลยมันเครียดคุณไม่มีจะกินน่ะยกตัวอย่างง่ายสมมติคุณมีตังค์ล้านหนึ่งแล้วผมไปเล่นทัวร์นาเมนต์500 บาทผมบัตรโดนแบนบีบเฮ้ยไม่ทิ้วอ่ะเสียไปแค่กี่เปอร์เซ็นต์นะ0จุดเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าผมมีล้านหนึ่งผมไปเล่นทัวร์นาเมนต์250,000แล้วผมโดนแบนบีบแบบเฮ้ยโอ้โหเครียดแล้ว1 ใน 4แบงค์โลเลยอันเนี้ยมันก็เลยส่งผลถึงมันก็เลยทุกๆข้อที่ไล่มาพี่กุ้ยไล่มา1 2 3 4 5มันเลยมีความเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งโป๊กเกอร์ก็เป็นหนึ่งเดียวนะมันวนกันนะมันไม่มีข้อไหนที่มันแยกออกไปแบบชัดเจนทุกอย่างมันก็วกวนกลับมารวมกันเพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดการความทิ้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเองนะบางคนอาจจะแบบว่านั่งสมาธิในตอนเช้าแล้วช่วยเล่นได้มีสมาธิโฟกัสมากขึ้นหรืออย่างถ้าหลังๆเนี่ยผมชอบcold shower อาบน้ำเย็นนี่ล่าสุดไปเวลผิวผมอาบน้ำเย็นทุกวันนะเพราะว่าข้างนอกมันร้อนด้วยแหละแต่อาบน้ำมันก็ช่วยเรื่องสมาธิเรื่องของเดี๋ยวนี้เขามีไอซ์พลันจิ้งมีแบบไปไอซ์บาร์กันใช่ไหมถ้าเราไม่มีเวลาหันเราก็อาบน้ำเย็นตอนเช้าแบบเย็นบางคนก็อาจจะต้องกินกาแฟก่อนเล่นนะผมว่ามันหลากหลายส่วนตัวพี่กุ้ยไหมพี่กุ้ยมีไหมพี่กุ้ยทำยังไงพี่ก่อนจะเล่นเพื่อจะสมจริงพี่น่าจะด้านชาแล้วล่ะเพราะพี่ก็หลายปีกุ้ยบอกไม่ได้ทำอะไรไม่ทำอะไรหมดละเจออยากมาทำอะไรพี่กุ้ยไม่ได้แล้วล่ะคือวันที่เริ่มต้นเล่นอ่ะพี่ก็พยายามไม่เอาเรื่องอารมณ์เสียเข้ามาใช่ไหมสมมติทะเลาะกับแฟนมั่งเว้ยเราทำงานแล้วเราหงุดหงิดเรื่องงานเราก็ไม่เล่นใช่ไหมคือพอเวลาเราเล่นเราก็สดใหม่ๆตื่นเต็มที่ไม่ง่วงไม่หลับอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็เล่นเต็มที่อยู่แล้วแต่ของพี่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตอนเสียมากกว่าที่แบบบางทีเสียไม่ดีแล้วกูเลิกแม่งอะไรเงี้ยถ้าเลิกได้นะถ้าติดทัวร์อยู่ก็พยายามแบบมาเนจอารมณ์ไประหว่างทางก็คือเป็นเรื่องของการ stop loss นั่นเองถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าเราเสียปุ๊บ1 buy in แล้วเราอารมณ์ไม่ดีเล่นไม่ดียังไง buy in ต่อไปวันนี้มันก็ไม่ดีแน่เราก็พักแล้วก็ไปนอนรู้ตัวว่าการเล่นเราเริ่มเปลี่ยนอันนี้ก็มีผลนะเพราะว่าอย่างไปทัวร์นาเมนต์เองก็เหมือนกันผมว่ามีคนถามว่าวันนี้ท็อปเล่นอันนี้ไหมผมเล่นนี้ไหมผมวันนี้ผมก็บอกว่าผมไม่เล่นดีกว่าพี่อันนี้เดี๋ยววันนี้ผมพักเพราะว่าอย่างเมื่อวานผมอาจจะแบบมีลองเดย์มีลองเซสชั่นเลิกตี 2หนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาถึงวันเนี้ยผมอาจจะแบบวันนี้ผมพักดีกว่าผมไปช้อปปิ้งผมไปแบบมิวเซียมอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเป็นการพักได้ก็ที่พี่กุ้ยบอกว่าอะไรนะเราต้องทำใจดีๆไม่ทะเลาะกับเมียแล้วก็ไปเล่นจริงๆพี่กุ้ยอยากเล่นเสร็จแล้วค่อยทะเลาะกับเมียด้วยทีมวอลเกอร์แล้วมาทะเลาะกับเมียรอกับขอเล่นเดี๋ยวกลับมาทะเลาะด้วยไม่เป็นไรจริงๆก่อนเล่นไม่เคยทะเลาะกับเมียนะเล่นวอลเกอร์เพิ่งทะเลาะกับเมียหยอกเล่นไม่แต่อันนี้เรื่องจริงนะผมว่าขึ้นอยู่กับมูดในแต่ละวันด้วยถ้าเกิดว่าวันนี้รู้สึกเล่นไม่ดีหรือว่าสุขภาพร่างกายก็สำคัญนะพี่กุ้ยสำคัญล่าสุดไปไทเปป่วยไอคอแขกบางวันผมก็เลยพักรู้สึกว่าวันนี้สภาพร่างกายไม่ดีปุ๊บจิตใจก็ไม่ดีอาจจะไม่ได้เป็นเกมก็เป็นเรื่องที่ต้องพักเรื่องร่างกายเรื่องออกกำลังกายเดี๋ยวนี้ก็คือเขาก็คิดกันในทุกวงการนะโอ้โหก็เราก็30 บวกกันหมดแล้วเรื่องร่างกายที่สำคัญเลยโป๊กเกอร์ก็เหมือนกันนะแต่ออกกำลังกายมากมันก็ไม่ดีนะตอนฟิลิปปินส์ APT อ่ะผมโหยกเวทดูอยากหนักมาดักไม่มีแรงเล่นเวทหนักไปหน่อยเล่นหนักไปหน่อยล้าอ่อนแรงมันก็ไม่เน็ตให้พอดีครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการควบคุมความทิ้วเรื่องของการควบคุม stop loss อย่างที่พี่กุ้ยบอกเนี่ยสำคัญจริงๆ stop loss ก็คืออย่างวันนี้เสีย buy in 2 buy in ก็อาจจะพักได้แล้ววันพรุ่งนี้เราค่อยมาเริ่มต้นกันใหม่แบบ fresh start ครับผมพูดแล้วพรุ่งนี้มันที่ความสังเกตตัวเองอะเนาะผมว่าต้องหัดสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไปหรือยังพวกเราก็เคยเป็นแหละผมก็เคยเล่นเปลี่ยนไปพอทิ้วมันก็ทุกคนเคยเป็นแหละแล้วก็สังเกตตัวเองแล้วผมมีข้อนึงผมเพิ่งไปเรียนรู้มาจากการไปWSBรอบเนี้ยคือผมจะสังเกตคนที่เขาเป็นโปรอ่ะพี่กุ้ยเขาจะลุกขึ้นยืนประมาณ2 ออร์บิทเขาจะลุกขึ้นยืนรอบนึงเพื่อเหมือนเป็น refresh เหมือน reset ร่างกายอ่ะเขาก็ยืนแล้วปล่อยคนอื่นแล้วเขาเล่นกันไปแล้วก็ stretch บุ๊บบับกินน้ำอะไรของเขาผมก็ถามเขาว่าทำไมผมมาสังเกตหลายครั้งแล้วทำไมพี่ยืนตรง UTG ผมก็ถามทำไมพี่ยืนตรง UTG เขาฟังออกภาษาอังกฤษเขาก็บอกว่าเนี่ยเพราะว่าถ้าเรายืนตรง UTG เนี่ยมันจะมีแอคชั่นที่เกิดขึ้นหลังเรามากมายมันเป็นช่วงเวลาที่เรายืนพักผ่อนได้รีเซ็ตมากที่สุดอะไรประมาณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่งเรียนรู้เหมือนกันนี่ก็คือ5ข้อเดี๋ยวมาทวงกันเร็วๆนะ5ข้ออย่างแรกที่พี่กุ้ยบอกทุกคนในวันนี้ก็คือโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นฮาร์ดเวย์ที่จะ make easy living อย่าไปคิดว่ามันง่ายอย่าไปคิดว่าโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใครๆก็เล่นบวกไม่งั้นคนเขารวยกันหมดแล้วนะมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ปัจจัยหลายอย่างมากมายนะพี่กุ้ยทั้งเรื่องของการฝึกฝน fundamental พื้นฐานเรื่องของการควบคุมอารมณ์เรื่องของการควบคุมแบงก์โรเรื่องของการยอมรับในโชคชะตา
เรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องของสุขภาพจิตใจมันมีหลายแฟกเตอร์มากครับที่ทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นนักโป๊กเกอร์ที่ solid เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยหมั่นศึกษาเรียนรู้นะอย่างที่2ที่พี่กุ้ยบอกก็คือ bad beat เนี่ยเป็นเรื่องของปกติครับผมคือมาพูดกันได้มาบ่นกันได้แต่ว่าผมก็เริ่มเห็นในกระทู้ของต่างประเทศแล้วว่า nobody give a fuck about your bad beat story ไม่มีใครสนใจความซวยลอง ไม่มีคนสนใจ เขาก็รู้ว่าทุกคนมันก็เกิดขึ้นกับทุกคนเลยมาเล่าก็พยักหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็เสียใจด้วยนะแล้วก็จบมันไม่ช่วยให้เกิดอะไรแทนที่จะเอาชีวิตจิตใจไปผูกติดกับเรื่อง bad beat เนี่ยผูกติดกับเรื่องที่เราจะทำยังไงให้เก่งขึ้นดีกว่าหาวิธีแก้ไขถูกต้องนะฮะอย่างที่3ที่พี่กุ้ยบอกก็คือเรื่องของ bank roll management สำคัญมากการตั้ง bank roll การตั้งจำนวน buy in ในการเล่นแต่ละเซสชั่นของเราว่าควรจะมีเท่าไหร่ใน cash game ควรจะมีเท่าไหร่ใน tournament ควรจะมีเท่าไหร่อย่าไปปีน take shot ได้บ้างนิดนึง 5% 7% นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือการเล่นอยู่ใน bank roll นะครับอย่างที่4ก็คือเรื่องของการศึกษาพื้นฐาน skill game เรื่องของ skill game ครับเรื่องของ range pre-flop เรื่องของ 3 betting range เรื่องของการเล่น blind versus blind button versus big blind เรื่องของ position สำคัญมากๆเขาบอกว่าโป๊กเกอร์เนี่ยเหมือนเซ็กส์เลยนะ position is everything นี่ก็เป็นคำที่ได้ยินมานานแล้วแต่ไม่รู้ใครพูดได้ยินแต่พี่กุ้ยเลยแหละพี่กุ้ยเพราะเหรอพี่พูดเองนี่นอกจากพี่สอนโป๊กเกอร์พี่สอนกามาสูตราได้เหรอเนี่ยพี่กุ้ยพูดเรื่องเนี้ยแต่ว่าคือเรื่องของเซ็กโพซิชั่นก็สำคัญไงมีท่าทางที่หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นโป๊กเกอร์เนี่ยเรื่องโพซิชั่นก็สำคัญจริงๆข้อ5เมื่อกี้ข้อ5เราคุยกันยาวเลยนะข้อ5คุยกันยาวเลยอย่ามาเรียกว่าทิวไล่คืนตอนที่เราเสียก็อารมณ์ทิวแล้วแหละก็เรียกว่าเป็นข้อที่สำคัญเพราะว่าเป็นข้อที่ผมว่าน่าจะบ่งบอกได้เรื่องแล้วว่าเราเล่นโป๊กเกอร์เป็นกีฬาหรือเป็นการพนันเข้าใจนะว่ามันทำยากอะเรื่องของการ don't chase loss เรื่องของการแบบว่าเฮ้ยเมื่อวานเสีย3 buy in ว่ะวันนี้ต้องเอาคืนเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นจิตวิทยาพื้นฐานที่มันเกิดขึ้นของทุกคนเนาะเข้าใจว่ามันทำยากเรื่องของการทิวเรื่องของการอยากเอาคืนของหายได้คืนอ่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เป็นธรรมชาติของมนุษย์แล้วถ้าใครจัดการมันได้ดีจัดการมันได้เร็วก็จะถือว่าเป็นคนที่พัฒนาตัวเองได้เก่งแล้วก็ก้าวไกลนะครับ5ข้อนี้คือมีประโยชน์ทั้ง5ข้อใช่แล้วไม่ใช่สำหรับหน้าใหม่นะมันก็เป็นเหมือนกับการเตือนเราแล้วไม่ใช่เหมือนกันนะเหมือนกับการมาฟังอีกครั้งเพื่อที่จะเตือนตัวเองอีกครั้งว่าอย่าไปเรียกว่าอย่าไปเสียตัวกับเรื่องพื้นฐานมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนควรจะทำได้ถ้าทุกคนที่เป็นโป๊กเกอร์หน้าใหม่ทำได้นักโป๊กเกอร์ทุกคนที่อยู่ในสนามมานานก็ยิ่งต้องทำให้ได้จังหวะนี้ทั้ง5ข้อนี้นะฮะใครอยากที่จะรู้ลึกขึ้นในแต่ละข้อใน5ข้อนี้หรือว่าสกิลเกมเนี่ยศึกษาพื้นฐานให้แน่นต้องทำยังไงพี่กุ้ยฮะไทยโป๊กเกอร์บีทครับตอนนี้ยังไงบ้างครับพี่ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจได้นะฮะทีม Poker Beast นะครับก็สามารถสอบถามได้หรือคอร์สฟรีอะไรพวกนี้ก็เราก็มีเสิร์ฟอยู่นะหรือใครที่อยากไม่สมัครคอร์สก็มีคอนเทนต์ฟรีให้ดูใช่สามารถอ่านบทความได้คำศัพท์อะไรพวกนี้มีแปลนะครับคือเข้ามาคุยกันในกลุ่มก็ได้แล้วก็ตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะที่ทีม Poker Beast เนาะมันหลากหลายไปหมดใช่ไหมเราสามารถไปตั้งกระทู้ที่โน่นที่นี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมเทนตะก็มีรายการเสิร์ฟอยู่ตลอดใช่ไหมก็เราสามารถเรียนรู้ได้ที่แบบง่ายขึ้นเยอะนะครับครับผมก็ใครที่สนใจก็ติดต่อพี่กุ้ยไปได้เลยวันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆที่ได้พี่กุ้ยมาเนาะได้มาพูดคุยกันได้มาบอกถึงนักโป๊กเกอร์หน้าใหม่ทุกคนเพราะว่าจริงๆคนที่ดูเทปต่างเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบเป็นหน้าใหม่บ้างจริงหน้าเก่าก็มีอยู่แล้วล่ะแต่ว่านี่ก็เป็นสารเป็นเมสเสจที่อยากจะสื่อนักโป๊กเกอร์หน้าใหม่ทุกคนวันนี้ขอบคุณพี่กุ้ยมากเลยครับขอบคุณแต่ว่าจริงวันนี้นี่เรามีของแจกด้วยนะครับนะฮะก็คือเสื้อตัวนี้ของพี่กุ้ยนะใครอยากได้เสื้อพี่กุ้ยแบบยังไม่ซักด้วยไม่ใช่ฮะหอมๆเลยวันนี้ครับก็สำหรับคนที่ดูพบหมอเองของเรานะครับในเทปนี้เนี่ยเราก็มี power bank สุดเท่นะครับจากเทนตากที่จะมาแจกให้ทุกคนด้วยกติกาง่ายมากเลยนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับว่าคุณคิดว่าเรื่องไหนในวันนี้ที่คุณจะได้พบเจอบ่อยที่สุดเพราะอะไรนะถ้าอย่างเป็นผมเองเนี่ยก็ช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาพื้นฐานละกันเพราะจริงๆผมก็พอเล่นมาสักพักนึงผมก็จะหลงลืมการศึกษาพื้นฐานไปมันก็จะคิดว่าตัวเองเล่นสปอร์ตนี้ได้ดีแล้วแต่จริงมันก็ยังมีลีกมันยังมีรูรั่วอยู่นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการศึกษาพื้นฐานก็ต้องหมั่นเป็นประจำทุกวันนะผมก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วเราก็จะสุ่มแจกให้กับ20คนที่ร่วมคอมเมนต์ในคลิปของเราในวันนี้นะครับคนเลยใช่นี่เป็น power bank ระดับ 10,000 มิลลิแอมป์นะ 10,000 มิลลิแอมป์เนี่ยก็สามารถน่าชาร์จ iPhone ได้ประมาณสัก2 รอบครึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยแล้วก็มีทั้งสีขาวสีดำนะเดี๋ยวว่าถ้าคุณเริ่มเล่นทัวร์ได้อยู่ถึงไฟนอลเลยใช่ต้องมีอันนี้นะฮะแบตมือถือก็สำคัญนะครับผมบางคนแบบเล่นบนโต๊ะบ่อยก็หมดเร็วนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากทีมโป๊กเกอร์บีสด้วยนะฮะของพี่กุ้ยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนอกจากความรู้ที่บางทีอาจจะเห็นตามเพจอยู่แล้วแหละแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือประสบการณ์ส่วนตัวของพี่กุ้ยที่มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังกันถึงพวกเราด้วย
ใช่ฮะ ยอดมาก ก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนรายการพบหมอเองของเรานะครับแล้วก็ช่องเฮียตักได้นะครับการผ่านการซูเปอร์แตงส์ใต้คลิปนี้เลยนะครับคลิกที่ปุ่มรูปหัวใจแล้วก็เริ่มจำนวนค่ากาแฟนะที่อยากจะสนับสนุนกัน แล้วก็เขียนข้อความมาถึงพวกเราได้เลย ได้ครับ นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพโป๊กเกอร์ที่แข็งแรงนะครับวันนี้ขอบคุณพี่กุ้ยมากจริงๆ ไม่รู้จะอยู่กับเราอีกกี่เทปนี่ยังไม่บอก ไม่บอก ไม่ได้มาแค่เทปเดียวแน่นอนจ้ะ อุ๊บมีอุ๊บไปอ่ะ ได้คิวมาทั้งทีแล้วต้องอยู่กันเลย10เทป ครับผมยาวจัดเลย นะฮะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วสำหรับ5ทริคที่อยากจะบอกกับนักโป๊กเกอร์หน้าใหม่ ครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าพบหมออินในเอพิโซดหน้าเนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับพวกเรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วสติกเกอร์ของเทหน้าตักกับ Ocean Gang All In Sticker พูดคุยภาษาโป๊กเกอร์ ส่งบัฟกันมันๆ สไตล์ชาวเทหน้าตัก โหลดเลยวันนี้ที่สติกเกอร์ช็อปเพียงค้นหาเทหน้าตักหรือสแกน QR Code ได้เลย